พอมารถบัสเนี่ยก็รถบัสเขาก็จับไมค์จากช่วงสมุทรสาครนะฮะช่วงสมุทรสาครเนี่ยตีมาจนถึงพอกลับมาถึงกรุงเทพเลยนะฮะมัน3,100 กิโลเฉพาะรถบัสนะแต่ของผมมันรถเล็กเพราะฉะนั้นผมขับมาเนี่ยเท่ากับไม่เขาเรียกว่าไม่รวมระยะของการลองผิดลองถูกเข้าไปปุ๊บหลวงปู่ไม่อยู่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยสถานที่ไม่ได้เข้าไปปุ๊บตรงนี้ไอ GPS มันพาหลงอีกถ้าเบ็ดเสร็จแล้วผมก็เกือบน่าจะตีไป 4,000 โลอ่ะอันนั้นคือรอบที่สำรวจถ้า 4,000 โลรวมกับของรถบัสไปอีก 3,000 เนี่ยนี่ 7,000 กว่าโลแล้วนะฮะเพราะ 7,000 กว่าโลถ้ากรุงเทพเชียงใหม่อีก700 โลโอ้โห 8,000 กิโล 8,000 กิโลนั้นอันนั้นไม่เท่าไหร่พอเสร็จปุ๊บผมกลับมาถึงกรุงเทพวันที่26เอ้ย27นะฮะ26ครั้งเดอะสยามที่เทศ27ได้พัก1 วันฮะได้ซักเสื้อผ้าโอ้ดีใจมากนึกว่าได้หลับเปล่าตี 3นะฮะตี 3วันที่1นะฮะไปดอนเมืองตี 3ตื่นมาแล้วก็ไปดอนเมืองแต่พอไปถึงตี 4ตี 4 ครึ่งเช็คอินนะฮะของนกแอร์บินมาสงขลาเกี่ยวกับการอบรมเรื่องสื่อนะก็มาถึงพอมาถึงเสร็จปุ๊บไม่ได้พักนะไม่ใช่ว่าได้พักนะฮะนู้นคือเป็นคอร์สปั้งเขาปล่อยให้พักประมาณคือรวบรัดตัดตอนเกือบทุ่มโอ้โหทรมานมากนะฮะแล้วพอเขาให้ออกไปสัมภาษณ์เขาให้ออกไปพูดความรู้สึกเนี่ยผมบอกเลยผมเดินทางระยะเกือบ 7,000 กิโลมาเนี่ยเพื่อจะเข้ามาอบรมไม่มีใครเชื่อผมก็เลยคราวนี้พูดยาวเลยลองวัดดูนะครับจากนี่ถึงนี่ทุกคนมันอึ้ง อึ้งผมอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยจริงๆ อันเนื่องมาจากว่าคือถ้าสถานี FM 104.50 เนี่ยไม่ส่งผมมาเป็นตัวแทนผมก็ไม่มาบอกตรงๆว่าเอาจริงผมก็ไม่มาผมเหนื่อยนะฮะใครจะบ้าเดินทางขนาดนี้ก็คงจะทั้งประเทศก็น่าจะมีผมละหนึ่งคนแล้วที่บ้าขนาดนี้ก็มาประชุมให้เพราะว่าเราถือว่าเป็นตัวแทนของสถานีฮะก็พระอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจนั้นท่านก็อุตส่าห์ท่านบอกเลยไปหน่อยสมัครหน่อยเอาได้ครับก็ไปแล้วก็ไปได้เขาเรียกว่าได้แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างแต่คราวนี้ไอ้ตรงนั้นยังไม่สำคัญฮะการอบรมไม่ได้สำคัญมาสำคัญตรงที่วันที่เราเดินทางวันที่ผมนำคณะต้นบุญธรรมสถานเดินทางมากราบไหว้ครูบาอาจารย์ผมต้องบอกว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ประทับใจมากๆนะฮะก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้สูงวัยนะฮะผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยแล้วก็ผมก็พาทั้งล่องเรือนะฮะมีทั้งเรือสปีดโบ๊ทใครบอกว่าหลีเป๊ะไปวันเดียวไม่มันนะฮะต้องไปหลายๆวันผมเถียงใจขาดเลยให้ไปแค่วันเดย์ทริปเพราะหลีเป๊ะไม่สวยเลย บอกได้ผิดหวังอย่างรุนแรงฮะเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะเพียงแต่ว่าผมบอกมันควรจะสวยอย่างที่หลายๆคนอยากไปเที่ยวแต่พอดีเขาบอกว่าแม้กระทั่งชาวเรือเองยังบอกว่ามันไม่เหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วถ้า10 ปีที่แล้วสวยมากแต่พอมาณตอนเนี้ยถ้าจะเปรียบเทียบผมว่าบางแสนสวยกว่าหลีเป๊ะผมพูดเรื่องจริงนะเพียงแค่หลีเป๊ะได้ความได้เปรียบคือเป็นเกาะแค่นั้นเลยแต่บางแสนตอนนี้ที่เขาพัฒนาใหม่ผมว่าสวยก็เยอะสวยจริงนะฮะแต่ถ้าเป็นเกาะแก่งต่างๆยังคงความสวยงามเหมือนเดิมนะพอนั่งเรือสปีดโบ๊ทเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งพอไปถึงกระบี่นี่ก็พาหลายๆท่านเนี่ยไป
นั่งเรือคายักฮะไปถ้ำผีหัวโตแล้วก็ไปถ้ำลอดถือว่าเป็นอะไรอีกอย่างที่ไฮไลท์ที่ผู้สูงอายุควรจะไปฮะเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นยังคงความเป็นประวัติศาสตร์นะฮะแล้วก็ให้เห็นถึงธรรมชาติแต่มันบังเอิญว่าที่ถ้ำผีหัวโตอะฮะที่ถ้ำผีหัวโตอยู่ที่ไหนถ้ำผีหัวโตอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะฮะก็อยู่ที่เขตของอ่าวลึกนะฮะใกล้ๆกับวัดแหลมสักคืออย่างนี้ถ้ำผีหัวโตเนี่ยมันเป็นถ้ำที่บรรยากาศดีมากถ้าพูดถึงนะฮะหากว่าไม่มีคนไปเจอนะมันเหมาะสำหรับพระที่เข้ากรรมฐานอย่างยิ่งฮะเพราะบรรยากาศคือเข้าอีกทางหนึ่งแล้วลมออกอีกทางหนึ่งแล้วเป็นถ้ำโปร่งถ้ำโปร่งที่สามารถพักอาศัยได้เลยนะฮะก็คงไม่แปลกใจเพราะว่ามันจึงเป็นถ้ำที่ถูกค้นพบนะฮะโดยชาวเลแล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยฮะปรากฏว่าคนที่พาผมมาเนี่ยคือรุ่นที่สองรุ่นแรกคือคนที่ค้นพบแล้วเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะที่เจอผีหัวโตเพราะว่าเจอเป็นหัวกะโหลกของคนเป็นมนุษย์โบราณหัวใหญ่ๆนะฮะถูกมันอยู่ในหลืบเขาเรียกมันอยู่ในหลืบของหินนะซอกหินนะคุดคูอยู่นะฮะก็คงจะเป็นคนที่มาหลบที่ถ้ำเนี้ยนะฮะในสมัยโบราณนะครับแล้วก็เสียชีวิตลงไม่ได้มีการฝังกลบนะฮะก็อยู่ตรงซอกหินตรงนั้นเลยนะฮะพร้อมกับมีพวกขวานหินนะครับแล้วก็มีพวกกระเบื้องเศษกระเบื้องสมัยโบราณนะฮะเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆน้อยๆเนี่ยตกอยู่ด้วยกระบี่ก็รู้อยู่นะฮะแล้วก็มีภาพเป็นภาพเขียนสีบนผนังถ้ำซึ่งก็งงฮะว่าเฮ้ยใครจะปีนขึ้นไปวาดตรงนั้นได้นะฮะจะแหงนหน้าจะอะไรคุณสังเกตไหมจะตามเพิงผาเฮ้ยมันแปลกนะเขาใช้อะไรปีนขึ้นไปวาดแล้วทำไมต้องปีนทำไมอยู่ๆถ้าอย่างเราเนี่ยแค่หันหลังเจอผนังก็เพ้นกันแล้วถูกป่ะแต่ทำไมเขาต้องไปข้างบนมันต้องมีนัยยะไงแต่เนี้ยมันไม่มีที่มาที่ไปพอมันหาคำถามแบบเนี้ยมันจึงต้องหาคำตอบซึ่งก็ยังไม่ได้คำตอบนะแล้วกรมอุทยานก็เข้าไปดูแลตรงนั้นน่าไปฮะน่าไปไม่ได้ลำบากเลยมันเป็นถ้ำคือเขาเดินขึ้นบันไดไม่ถึง20 ขั้นน่ะแล้วถึงถ้ำแล้วนะฮะมีโอกาสไปนะฮะแล้วก็บังเอิญว่าตรงนั้นเป็นชุมชนมุสลิมนะฮะแล้วก็มีผู้ติดเชื้อเป็นผู้ติดมีผู้ติดเชื้อนะฮะของโควิดเนี่ยแต่ว่าเขาก็กักเอาไว้นะเป็นกักเอาไว้แล้วพอคณะเราไปถึงเนี่ยเสร็จปุ๊บพอกลับเข้าฝั่งเป็นที่เรียบร้อยเราก็นำปัจจัยเนี่ยให้คนเรือแต่ละลำนะฮะก็คือ1 ลำต่อ 2 คนนะฮะลำละ350ให้เขาไปเถอะครับคุณเชื่อไหมอบต.เนี่ยมาบอกผมพวกเราแล้วกันเดี๋ยวบอกผมเลยนะฮะเพราะว่าก็รู้ว่าเขาให้ผมก็เหมือนกับว่าผมเป็นผู้นำคณะไปอ่ะแล้วก็ไปบอกอาจารย์กมลพรอีกทีหนึ่งในรอบ2 ปีฮะนี่คือรายได้ของชาวบ้านนะฮะเขาขอบคุณมากๆน้ำตาไหลเลยนะคือเขาน้ำตาไหลเลยเขาดีใจมากนะฮะว่าเนี่ยในรอบ2 ปีเขาเพิ่งได้350 บาทแรกฮะ350 บาทแรกก็คือเขาอยู่กันอย่างแบบปลูกมากินกันน่ะแลกกันน่ะนะฮะแล้วก็พอมีพอกินแค่นั้นเลยฮะไม่มีรายได้จากทางอื่นเลยเพราะว่ารายได้มาจากการท่องเที่ยวโอ้โหสงสารจับใจเลยฮะก็เลยรวบรวมขึ้นไปบนรถแล้วก็รวบรวมเงินทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณ2-3 พันเพราะว่าเราก็ทำบุญกันมาเยอะนะฮะก็มันก็หมดกันไปเยอะเนาะแล้วยังเหลือครูบาอาจารย์อีก2 รูปซึ่งจะต้องไปเรียกว่าไปต่อยอดบุญกันก็ร่วมกันได้ประมาณ2,000 กว่า 3,000เนี่ยประมาณเนี้ยก็เลยมอบให้กับทางอบต.เนี่ยเอาอันเนี้ยไปดูกับข้าวหรือว่าแจกจ่ายแล้วก็มอบให้กับผู้ที่ติดเชื้อด้วยนะก็พอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะอีกวันหนึ่งเนี่ยเขาก็คอมาขอบคุณกันใหญ่เลยฮะบอกดีใจมากนะฮะแล้วก็ไม่ลืมคณะเรานะฮะเพราะว่า
เราเป็นคณะเดียวที่เข้าไปช่วยเหลือจริงๆนะคือไปท่องเที่ยวนี่แหละทำให้ชาวบ้านมีรายได้ไงนั่นนะฮะก็อยากให้ไปนะครับมันยังมีพี่น้องคุณเอาจริงนะผมก็ไม่อยากแยกหรอกฮะว่านี่คือมุสลิมนี่คือคริสต์หรือว่านี่คือพุทธคือคนเรามันเกิดมาเท่ากันกระบวนการชอบของคนนั้นไม่เหมือนกันนะฮะแต่ยังคงความเป็นคนที่เท่ากันนะฮะคนที่แบ่งแยกว่าของข้าดีศาสนาข้าดีนั้นมันก็โอเคนะฮะถูกต้องเพียงแต่ว่าเราจะบังคับใครให้มารักล่ะถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องของจิตใจดังนั้นผมจึงไม่โทษว่าชุมชนนี้เป็นชาวมุสลิมเพราะผมเองก็ปากไม่ดีทำไมเป็นเช่นนั้นคือผมมันไม่รู้ด้วยความที่วันที่ไปสำรวจเนี่ยฮะก็มองว่าเฮ้ยนี่มันก็20:00 กว่าแล้วกว่าจะไปถึงจุดหมายเนี่ยมันน่าจะ4:00ผมก็เลยแวะร้านค้าขอซื้อไข่ไก่กะว่าไปทำกับข้าวไงเพราะว่าด้านหลังรถผมจะมีพวกเตรียมเอาไว้นะฮะทั้งเครื่องเป้ทั้งเต็นท์อะไรพร้อมทำอาหารเนี่ยนะฮะพร้อมปักเต็นท์แล้วก็ทำอาหารคือไม่อดตายอ่ะนะก็ไปซื้อไข่เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่ามีหมูไหมก็ที่นี่ไม่ขายหมูครับผมก็เอะใจเฮ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษที่บอกมีไก่ไหมมีเนื้อไหมไม่มีหมดแล้วกะเพรามีไหมหมดแล้วเสร็จปุ๊บผมก็เดินออกมาข้างนอกปุ๊บมาดูอุ้ยตายแล้วตรงนั้นตั้งแต่ร้านนี้เป็นต้นไปนะฮะขายโรตีนี่คือกลายเป็นชุมชนมุสลิมแล้วผมดันไปพูดเฮ้ยเพราะจะมีหมูขายไหมเกือบแล้วนะเราก็คือด้วยความหิวเราไม่ได้ตั้งใจไงก็ขอโทษเขารู้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะฮะแค่นั้นเลยนะฮะหลังจากนั้นก็ขับรถกันไปต่อนะฮะก็มันก็จะมีอะไรหลายๆเหตุการณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บมาที่ท้ายเหมืองพังงาฮะพังงาอำเภอท้ายเหมืองก็ได้ไปกราบครูบาอาจารย์สายหลวงปู่เทศรังสีนั่นก็คือหลวงปู่เนตรนะฮะแล้วก็หลวงพ่อวินัยนะครับซึ่งอยู่ที่วัดท่าไทรวัดท่าไทรเป็นป่าช้าเก่าเป็นป่าช้าโบราณนะฮะต้องบอกว่าในขณะที่เหตุการณ์สึนามิเกิดขึ้นนะครับวัดท่าไทรก็ยังคงอยู่ตรงเนี้ยซึ่งหลวงพ่อวินัยก็ยังจำพรรษาอยู่นะฮะเพราะว่าหลวงพ่อวินัยนั้นเป็นพระอุปถากหลวงปู่เทศรังสีแห่งวัดหินหมากเป้งเนี่ยและเป็นรูปสุดท้ายนะที่เดินทางออกมาจากวัดหินหมากเป้งหลังจากที่หลวงปู่เทศท่านได้ลาสังขารลงนะหลวงพ่อท่านก็เลยมาจำพรรษาที่นี่นะคุยกับท่านเรื่องผีเรื่องอะไรท่านบอกว่าไม่เคยเจอแต่ชาวบ้านเขาก็อยู่กันไม่ได้เขาบอกตรงนี้มีพระมาจำพรรษาเป็นวัดร้างไงแต่ท่านอยู่ได้แล้วก็พัฒนาจนวัดสวยงามคุณไปเซิร์ชดูฮะวัดท่าไทรนะฮะชื่อวัดเทศธรรมนิวาสหรือสักอย่างผมจำไม่ได้ละแต่ใช้คำว่าวัดท่าไทรพังงาท้ายเหมืองเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมาสวยมากวัดท่านสวยมากวันที่สึนามิเข้าคุณฮะวัดนี้ก็โดนแต่มันเป็นเรื่องแบบฟังหูไว้หูนะฮะเล่าให้ฟังก่อนมันเป็นเรื่องของสิ่งที่อาจจะนอกเหนือไปกับสารระบบของวิทยาศาสตร์ว่ากันว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันที่คือก่อนหน้านั้นแล้วกันนะฮะเป็นวันที่ท่านเหมือนกับจะรู้ว่าจะมีอะไรท่านเข้ากรรมฐาน7 วันล่วงหน้านะฮะแล้ววันที่สึนามิเข้ามาเป็นวันที่หลวงพ่อท่านเข้ากรรมฐานน่าจะเป็นวันที่5สึนามิมันเข้าถล่มเนี่ยฮะทุกที่เลยที่อำเภอท้ายเหมืองคุณก็รู้อยู่ว่าท้ายเหมืองนะจนไปถึงอะไรล่ะอีกอันนึงถัดไปเนี่ยนะฮะอันนั้นคนตายเป็นหลายร้อยเลยครับแต่ตรงเนี้ยปรากฏว่าน้ำทะเลมันขึ้นมาแค่ปิ่มทรงสันเขื่อนของวัดซึ่งสันเขื่อนลงไปไม่ถึงเมตรนะตีไปเมตรนึงแล้วกัน100 เซนนะฮะจากชายหาดแล้วขึ้นมาที่มีหินกั้นเป็นเขื่อนเนี่ย100 เซนแต่ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพังงาแถบตั้งแต่ท้ายเหมืองเป็นต้นมาไปจนถึงระนองเนี่ยขึ้นเป็นเมตรนะฮะขึ้นเป็นเมตรขึ้นไป
คือประมาณว่า20 เมตรอัพอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันที่นอนที่ระนองเดี๋ยวเล่าต่อแล้วกันเอาว่าประมาณนี้นะฮะปรากฏว่าอย่างนี้ฮะวันนั้นน่ะท่านนั่งเข้ากรรมฐานอยู่แล้วสึนามิมันโถมแบบปุ้มทุกที่นะฮะไปหมดเลยนะฮะแต่ตรงวัดท่าทรายฮะมันขึ้นมาแค่ปิ่มๆทุกคนก็บอกว่าเกิดจากบารมีของหลวงพ่อท่านที่เข้ากรรมฐานนั่นฮะน่าจะเป็นตรงนั้นแต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์มันอาจจะเป็นช่วงเว้าหรือว่าเป็นช่วงที่เป็นดอนขึ้นมามันก็เป็นไปได้ถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วพอไปดูแล้วมันก็เป็นพื้นที่เหมือนกันหมดโดนกันไปหมดนะฮะก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นนะชาวบ้านเชื่อว่าเกิดจากการที่หลวงพ่อท่านเข้ากรรมฐานไว้นะฮะแล้วก็บารมีของพระพุทธเจ้านั่นแหละคงจะช่วยนะฮะพอจบจากที่วัดท่าทรายเสร็จปุ๊บคณะก็เดินทางต่อไปฮะก็ไปนอนที่อะไรล่ะไออินมันอยู่ที่ไหนวะเดี๋ยวทำไมมันอยู่ในเขตระนองนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยที่สึนามิเข้าก็ตรงนั้นตาย20 คนที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นนักศึกษามอนะฮะแล้วสึนามิมันขึ้นมาท่วมความสูงก็คือเลยต้นสนนะฮะโอ้โหคุณต้นสนนี่ถ้า15 เมตรยังเลยโถมหมดเลยฮะหักหมดนะฮะร่องรอยยังมีอยู่แต่พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็พาทุกท่านผู้สูงอายุนั่งเรือหัวโทงนะก็ไปชมหมู่เกาะกำซึ่งจะมีเกาะกำเกาะค้างคาวเกาะญี่ปุ่นอ่าวเขาควายไปมาเรียบร้อยเสร็จเรียวนั่งเรือหัวโทง5 ลำฟุ้มคลื่นมันสูงมากพอไปถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถามกันก่อนว่าก่อนขึ้นเรือผมก็เลยถามบังชื่อบังใหม่บังตรงเนี้ยสึนามิเข้าว่ะโอ้ไม่เหลือครับโอ้มันมาถึงนี่มันโถมเข้ามาเลยนะฮะสะพานเนี่ยที่คุณเห็นไม่มีเอ้าเหรอแล้วถึงตรงไหนสึนามิแรงถึงไหนนู่นคุณเห็นมาเขาลูกนู้นคุณเขาลูกนู้นนะฮะที่บังเขาชี้จากจุดที่ผมนั่งไปตรงนู้นประมาณ8 กิโลถึงเลยฮะสึนามิมันซัดเนี่ยโอ้โถมพอพูดกับทุกคนไม่มีใครเชื่อก็เลยถามว่าบางแล้วมีคนตายไหมอ๋อตรงนี้2 ศพครับ2 ศพนี่เกิดจากอะไร2 ศพนั้นเกิดจากชาวบ้านฮะชาวบ้านลืมทองเอาไว้ในบ้านนะฮะเขาเนี่ยเป็นคนแก่คนหนึ่งกับเด็กคนหนึ่งที่ตายนะฮะเหตุเกิดเพราะว่าไปถึงที่หลบภัยแล้วคือชาวบ้านชาวเลเขาจะรู้นะว่าเหตุการณ์แบบไหนมันควรจะขึ้นฝั่งเขาขึ้นไปบนเขาลูกนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วลืมทองไว้ที่บ้านกลับมาหนีไม่ทันฮะตายเพราะเป็นห่วงทองคำ1 เส้นสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะฮะก็ตรงนั้น2 ศพนะคือความสวยงามของธรรมชาตินะตรงนี้ต้องบอกจริงๆว่าสวยฮะแล้วก็เป็นอะไรที่คือภาคใต้มันยังสมบูรณ์อยู่ยิ่งทะเลระนองสวยมากสวยมากๆต้องไปเกาะกำนะฮะอย่าไปที่อื่นถ้าไปตรงที่เป็นอะไรล่ะในส่วนที่เขาบอกว่ามันเป็นมัลดีฟนะฮะของเมืองไทยที่ระนองอันนั้นไม่สวยแล้ว แต่เกาะกำยังสมบูรณ์อยู่ฮะนะครับแล้วจากนั้นก็พาทุกท่านล่องไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งกลับมากรุงเทพสนุกมากแล้วก็ได้บุญนะฮะเพราะว่าไปกราบครูบาอาจารย์มากมายฮะผมก็ยังได้ลงอักขระที่หัวนะครับก็เราก็รู้สึกผิดเนาะ คุณเชื่อไหมคณะเราไปหาหลวงปู่เดี๋ยวนะที่หลวงปู่แพ้วนะฮะท่านเป็นพระที่เรียกว่าสายเขาอ้อรูปสุดท้ายนะฮะท่านก็เมตตาลงอักขระเจิมหัวให้ทุกคนเลยฮะ
อีกวันหนึ่งท่านเข้าโรงพยาบาลเลย นะเราก็เฮ้ยตกใจนี่หลวงได้ข่าวหลวงปู่รู้ยังหลวงปู่เข้าโรงพยาบาลก็ท่านเสียกำลังไปเยอะ แต่ก็พอพักผ่อนได้1 คืนก็กลับมานะฮะบอกโอ้โหเกือบเป็นข่าวแล้วคณะนี้ไปถึงนะฮะท่านก็ช่วยหลายๆอย่างนะฮะก็เป็นข่าวดีสำหรับหลาย ๆ ท่านด้วยแล้วกัน เพราะว่าเวลาผมไปผมก็ไม่ได้เสียเที่ยวครับก็ขอหลวงปู่ท่านเมตตาอธิษฐานยันท้าวเวสสุวรรณนะฮะไหนๆก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะมียันท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด300 ผืนเอาไว้ในโอกาสที่จำเป็นจริงๆเนี่ยจะแจกให้นะฮะแจกฟรีไม่คิดเงินเพราะว่าผมรับปากท่านไว้แล้วว่าอันนี้ผมจะไว้สงเคราะห์ให้กับญาติธรรมนะฮะแล้วก็กัลยาณมิตรที่เป็นแฟนรายการแล้วเขาเดือดร้อนจริงๆต้องการจริงๆเนี่ยแล้วถึงวันที่ผมจะต้องนำมาแจกให้ผมจะแจกให้ฟรีๆโดยไม่คิดมูลค่าท่านก็เลยเมตตาอธิษฐานให้ทั้งหลวงพ่อโสธรชื่อท่านชื่อโสธรนะฮะหลวงพ่อบอกพูดถึงชื่อเราทีไรทุกคนจะนึกถึงหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราทุกที พระอาจารย์โสธรนะฮะซึ่งอยู่ที่เขากะโหลกท่านก็เมตตาอธิษฐานให้รูปที่2นะฮะก็หลวงปู่อิ่มนะฮะ106 ปีนะฮะแล้วก็หลวงตาเจียม104 ปีนะฮะหลวงปู่อิ่มท่านก็เป็นหลานของนะฮะหลานของพ่อท่านใช่ไหมเดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนนะท่านเป็นหลานของไม่ไม่ให้พูดอีกแล้วเพราะท่านคล้ายฮะท่านเป็นหลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายก็อธิษฐานให้นะฮะแล้วก็ส่วนหลวงตาเจียมนั้นเป็นศิษย์พ่อท่านคล้ายซึ่งพ่อท่านคล้ายนั้นนะฮะได้บอกกับหลวงตาไว้นะว่าให้ช่วยสงเคราะห์ญาติโยมท่านก็อธิษฐานให้แล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ท่านเมตตาอธิษฐานให้ก็หลวงปู่แพ้วแค่4 รูปก็เหลือกินขาดแล้วฮะนะมีรูปมาให้พร้อม ยืนยันว่าท่านเสกให้จริงๆนะฮะก็เดี๋ยวจะไว้แจกในวันที่นะฮะในวันที่มันถึงเวลาต้องแจกนะครับส่วนที่สงขลาขอบพระคุณพี่ประพังกรฮะที่พาผมไปเลี้ยงอาหาร นะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะก็มีอีกหลายท่านนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ต้องขอบพระคุณแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะนะฮะมันมีช่วงวันแรกเลยที่เขาปล่อยเร็วไงนะทางกรมนเขาปล่อยเร็วก็มันหิวอะแล้วผมทานอาหารไม่ได้เลยฮะเพราะเป็นอาหารใต้แล้วแบบแนวมุสลิมแล้วเอาจริงนะผมกินมื้อแรกมื้อเดียวที่ไปอบรมกรมนแล้วจากนั้นโอ้โหคุณเลยนะฮะยันวันสุดท้ายท้องไส้ปั่นป่วนตั้งแต่นั้นไม่แตกเลยผมก็พอรับอาหารมาเป็นอาหารกล่องนะก็จะเอาให้รปภที่โรงแรมนะฮะเขาบอกผมไม่ได้กินนะแต่ผมกินปลาไม่ได้อะไรก็ว่าไปก็บอกเขาครับขอบคุณครับตลอดนี่แหละฮะเดี๋ยวขอทักทายก่อนแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะขอนำเข้าสมาทานศีลนะฮะจริงๆแล้วไม่หลวงพี่ให้นำสมาธิใช่ไหมเอาไว้ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆท่านน่ะมีครูบาอาจารย์นะฮะนอกจากหลวงพี่ท่านก็ยังมีอีกหลายๆคนเดี๋ยวเอาไว้ถึงโอกาสถือว่าผมมองว่าในเรื่องของสมาธินะฮะเราทำกันเองก็ได้นะครับแล้วก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำก็ได้เพราะวันนี้มันมีคำถามหนึ่งซึ่งผมเองก็ลืมไปว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมีน้องถามว่าในเรื่องของกรรมฐานแตกเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าหลังจากที่ผมบินกลับมาเมื่อวานเนี่ยฮะพอถึงสนามบินดอนเมืองปุ๊บแค่เปิดเครื่องขึ้นมาเท่านั้นละนะฮะแฟนเพื่อนผมก็โทรมาโทรเข้ามาผมก็รับสายมีไรก็บอกว่าพี่เลียวแม่พี่เมย์เพื่อนผมนะชื่อเมย์แม่พี่เมย์ทำไมเสียแล้วนั่นไงกูว่าแล้ว ภาพมันออกมา
กูว่าแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ยังไม่อยากโทรหาเพื่อนเพราะว่าเขากำลังวุ่นในเรื่องของเพิ่งจะสูญเสียคุณแม่เพราะคุณแม่นั้นมีที่มาที่ไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมถึงเขียนหัวข้อว่าเขาเอาไปอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วกันนะฮะว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้จริงเหรอใช่เหรอนะฮะเป็นการวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะเป็นทุกอย่างคือประสบการณ์ต้องบอกนะฮะขออนุญาตนะครับขอทักทายก่อนเลยคิดถึงจริงนะผมก็คิดถึงหลายๆท่านก็บอกคิดถึงน้องเลียวเมื่อไหร่จะกลับมาจะใจเย็นครับพี่ผมติดอบรมอยู่ฮะผมไม่อยากจะจัดแล้วมันเลิกดึกทุกวันแล้วมันหมดแรงจริงนะคุณแล้วผมเขียนแคปชั่นอ่ะเคยเป็นไหมนั่งอยู่แล้วมันถูกดูดแรงไปคือเรื่องราวแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งหลังจากที่สมาทานเสร็จแล้วเนาะนะฮะขออนุญาตทักทายก่อนนะฮะน้องลิลลี่สวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีครับคุณย่าสโหนสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีครับคุณย่านะกุ๊บกิ๊บทักทายพี่เลียวคุณแม่ฝากสวัสดีด้วยนะครับมีคำถามค่ะเรามีวิธีออกจากความโมโหเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อนค่ะก็ไม่ให้โมโหไงนะฮะเพราะรู้ตัวอยู่แล้วไงนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าสติยังตามไม่ทันพอสติตามไม่ทันปุ๊บความฉุนเฉียวเกิดขึ้นโมโหเกิดขึ้นพี่เราก็เป็นนะบางทีเราไปแพ้มันโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เลียวเวลาพี่เลียวบอกใครเนี่ยพี่เลียวเองก็จะพูดถึงตัวเองด้วยเพราะเราไม่ได้เป็นคนดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์เราต้องดูตัวเราต้องด่าตัวเราก่อนอันนี้หลวงพี่ภัสกรสอนไว้ว่ามึงด่าตัวเองก่อนเลยนะก่อนที่จะให้คนอื่นมาด่าใช่ผมถึงได้บอกว่าผมรู้ตัวเองเสมอว่าเฮ้ยบางทีสติผมก็ตามไม่ทันโมโหไหมโมโหยั่วไหมยั่วอารมณ์ร้อนไหมมีบ้างเพียงแต่ว่าพอเรามานั่งนึกพิจารณาเสร็จปุ๊บไม่น่าเลยว่ะเฮ้ยไม่น่าเลยว่ะเห็นไหมเพราะเราสติเราตามไม่ทันอารมณ์มันยังไปก่อนดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สติตามทันอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันจะดับตรงนั้นทันทีฮะตัวนี้จะดับทันทีนี่ฮะแค่นั้นเลยน้องถามว่าง่ายไหมดูเหมือนง่ายนะแต่พอทำจริงแล้วไม่ง่ายผมฝึกมาตลอดทั้งชีวิตยังหลุดอันนี้นะฮะต้องเข้าใจเพราะผมเป็นคนที่เข้าใจตัวเองอยู่เสมอผมจะดูตัวเองอยู่เรื่อยๆฮะก่อนที่จะบอกใครนะครับนึกว่าหลีเป๊ะมันดีฟเมืองไทย no สกปรกมากขยะบึ้มนะฮะแล้วอะไรไม่รู้ เต็มเลยนะฮะคือมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วน้องเอ๋ยนะฮะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ตอนแรกไปโอ้วิวคือเอาง่ายๆเขาทิ้งระยะให้นั่งอยู่นั้น2 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครึ่งทุกคนอยู่แค่ครึ่งชั่วโมงแล้วร้องกลับไปเหอะกลับฝั่งไม่เห็นมีอะไรเลยผิดหวังมากอย่างนี้จริงๆนะฮะไม่งั้นทุกคนจะร่ำร้องถามว่าทะเลสวยไหมทะเลสวยธรรมชาติแต่ขยะยังนะฟูฟ่องคนจึงไม่ค่อยไปเลยตอนนี้อันนี้ก็น่าสงสารน่ะเราจะบอกว่าเอ้ยช่วยไปเที่ยวแต่มันไม่เหมือนเก่าแล้วจะให้ทำไงค่าไฟยูนิตละ30 บาทนะฮะน้ำยูนิตละ20 บาทมันถึงแพงครับทุกอย่างที่หลีเป๊ะนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนต่อมาดึงคุณสจีสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีฮะคุณปฐมพรสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมคิดถึงแต่ละชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยความรู้สึกเก่าๆมันเข้ามาโอบกอดเลย มันเฮ้ยกลับมาแล้วฮะพวกพี่ๆพวกเพื่อนๆพวกน้องๆนะฮะคุณนพสวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับผมแม็กบอกว่าสวัสดีครับพี่เรียวสวัสดีครับผมนะฮะเจอราสวัสดีครับพี่เรียวไปปักใต้สนุกไหมฮะมันเหนื่อยมากนะฮะมันเหนื่อยจริงๆแต่ก็พอเราได้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติมันจะรักษาอะไรบางอย่างแต่เราก็ต้องเสียบางอย่างนะฮะคือเสียอะไรเสียในเรื่องของ
กระบวนการความสงบทางใจ คือมันรักษาใจจริงนะแต่ในเมื่อเราคือคนที่นำไปเราต้องรับผิดชอบทุกชีวิตฮะผมจะละเลยแม้แต่ชีวิตเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องคิดทำไงต่อเราต้องเตรียมอะไรให้เขาบ้างเราจะต้องมาร์กเวลาไว้แค่ไหนยังไงถ้าเกิดอะไรขึ้นกูต้องทำไงบ้างวะตึ้งมันต้องคิดตลอดเวลาฮะ แต่ถ้าไปเที่ยวเองอะสนุก นะฮะคุณวิชัยสวัสดีครับคุณเรือสวัสดีครับผมนะฮะให้เห็นแวบๆมาแล้วนะฮะ เห็นแวบๆจะใช้คำว่าเห็นแวบๆเพราะก็กระไรอยู่ใช่ไหมฮะบ่าวน้อยสวัสดีครับพี่เรียวสวัสดีครับพี่สุสวัสดีค่ะน้องเรียวและทุกท่านสาธุสวัสดีครับพี่นะฮะผมมาถึงเชื่อไหมผมไปใต้อ่ะฝนตกเล็กน้อยเพราะผมถือว่าตัวแรงใหม่แล้วกู เมืองใต้ต้องฝนไม่ตกถ้าเลี้ยวไปไม่ตกจริงแล้วมันมีน้องคนหนึ่งเป็นบัดดี้ของคนขับนะฮะไอ้น้องคนเนี้ยมันมีวันหนึ่งฮะมันมีวันหนึ่งซึ่งฝนตกตอนเดินทางตกเลยนะตกแบบตอนไปนครไปเข้าวัดไอ้ไข่นะฮะวัดเจดีย์ผมเลยต้องข้ามวัดผ่านบุญไปเพราะฝนตกหนักมากปรากฏว่าผมก็เราว่าเรารอดแล้วนะทำไมนครไม่รอดวะนะฮะคนขับเลยบอกพี่คันนี้นะมันมีบางอย่างถ้าไอ้นบเนี่ยมันล้างรถเมื่อไหร่พี่ฝนจะตกทันทีเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะจริงดินบเพราะมันก็ยิ้มตกลงเมื่อคืนล้างรถใช่ไหมครับ ผมก็เลยสั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงห้ามล้างรถเด็ดขาดครับ พอเสร็จปุ๊บพอนบไม่ล้างรถผมไปกัน7 คืน 8 วันไงรู้สึกอันนี้จะเป็นวันที่2พอนบไม่ล้างนะฮะฝนไม่ตกเลยมันมีอยู่วันหนึ่งตรงระนองไอ้นบเขาไม่ล้างแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเช็ดพี่ผมเช็ดรถได้ไหมจริงๆก็ไม่อยากเช็ดนะโถพี่คันนี้มันมีวงจรปิดกรุงเทพเขาเห็นถ้ารถมันเลอะมันเขอะขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็จะว่าเอาบอกก็แล้วแต่แล้วกันมันก็เช็ดรถอีกวันฝนตก วันที่ไปไอ้เกาะกำเนี่ยโอ้ยลมแรงมากฝนตกนบเห็นไหมเนี่ยมึงเช็ดรถนะฮะแล้วผมไม่เช็ดก็ไม่ตกจริงนะฮะจนวันกลับไม่ตกเพราะนบเช็ดรถแต่พอถึงกรุงเทพปุ๊บคุณเชื่อไหมอีกวันหนึ่งภาคใต้ฝนตกกระหน่ำยะลาน้ำท่วมนะฮะควนขนุนที่เราไปกราบหลวงปู่แพ้วน้ำท่วมพัทลุงบอกโอ้โหนี่อั้นขนาดคณะพวกเราไป เป็นเรื่องแปลกๆฮะนั่นแหละโอ้มีหลายๆอย่างเยอะเลยนะฮะมันถ้าถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกนะครับนะฮะน้องสาวินีสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมนะฮะก็มาถึงคุณย่าสโหนนะฮะคิดถึงมากมายค่ะคิดถึงเหมือนกันคุณย่า แล้วก็ขอบพระคุณฮะทุกท่านแบบได้รับขนมชั้นของคุณย่าแล้วก็พอดีอีกวันหนึ่งนะฮะที่นครเขาก็มีเป็นขนมชั้นมาเหมือนกันนะแต่ผมขอบอกว่าขนมชั้นของคุณย่าอร่อยกว่า อร่อยจริงๆนะฮะโอ้สุดยอดนะฮะคือมีแต่คนถามถึงว่าขนมชั้นแบบเมื่อวานไม่มีแล้วอีกแล้วเหรอนะฮะก็เลยบอกไม่มีนะฮะต่อมานะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคุณบูนบอกสวัสดีครับพี่เลี้ยวหายไปนานเลยวันนี้ได้ยินเสียงและหลับสบายคุณพระช่วย นะดูนะฮะน่ารักมากเดี๋ยวนะครับฮึบต่อมาอันนี้บ้างสงสัยผมสายตาผมจะสั้นลงเรื่องผมเห็นเฮ้ยตัวมันเหมือนมันเล็กๆนะฮะคุณพรกมลสวัสดีครับคุณเลียวสวัสดีครับผมนะฮะมาถึงคุณเมทัสซีสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีครับนะพี่เจี๊ยบสวัสดีจ้าน้องเรียวหายไปเกือบจำหน้าไม่ได้แล้ว นะก็ภารกิจพระพุทธศาสนาฮะแล้วก็
ภารกิจของสถานีคือมันจำเป็น ถ้ามันมีความจำเป็นนะผมหายเลย แต่ถ้ามันก็อย่างที่ผมบอกครับผมอาจจะหายไปนะครับ เพราะว่ามันติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แต่ถ้าผมมีแรงอะผมเต็มที่เลย ก็อย่างของวันก่อนที่หลาย ๆ ท่านโพสต์มาในเรื่องของวันพระผมก็เลยถามว่า วันนี้คือมันไม่รู้ข้างขึ้นข้างแรมนะฮะวันพระวันไหนหมดสิทธิ์ถามว่ามันหมดแรงจริงนะแต่ถามว่านิดนึงดูไม่ได้เหรอในหัวมันเยอะเกินไปนะฮะกับความเหนื่อยผมยังถามนะหลาย ๆ ท่านเลยวันนี้ขึ้นแรม15 ค่ำหรือเปล่าบอกอ๋อไม่ใช่แรม8โอเคนะฮะถ้าแรม15 ค่ำอ่ะผมจะต้องคือมีกำลังเท่าไหร่อ่ะผมก็ต้องใส่ในอโหสิกรรมให้หมดเพราะว่ามันกลายเป็นว่าผมก็ต้องทำหน้าที่แทนหลวงพี่ท่านนะครับนะฮะนิดนึงนะคุณจินชาสวัสดีค่ะคุณเรียวสบายดีไหมคะหายเหนื่อยหรือยังโมทนาสาธุสาธุสาธุนะฮะกับทุกบุญที่เกิดขึ้นครับสาธุครับหายเหนื่อยไหมจะบอกว่าในระดับหนึ่งฮะเพราะว่าวันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากงานขาวดำเสื้อยังอยู่เลย นะตัวนี้เลยนะก็เดี๋ยวเล่าเรื่องที่อาจจะหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ชอบฟังแต่มันเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าเหมือนกับอีกหนึ่งหน้าหนังสือนิทานให้ฟังแล้วกันนะฮะเดอะโจ๊กเกอร์สวัสดีพี่เลียวสวัสดีครับผมโอ้หายไปนานเลยฮะเดอะโจ๊กเกอร์นะฮะสาธุสวัสดีครับคุณเลียวสวัสดีครับสาธุสาธุคุณจิชาหรืออ๋องฮะอ๋องฮะนะผมใช้คำว่าอ๋องคือจนอ๋องไปเลย นะอาการอ๋องๆมาแล้วนะฮะคุณมุนานะฮะคุณอันนี้คุณฤทธิ์บอกสวัสดีครับพี่เรียวคิดถึงเลยครับนะฮะคุณมุนาบอกโมทนาบุญด้วยค่าสาธุครับโอ้พี่กิ๊กสวัสดีจ้า14 มีนาครบ1 ปีพระอาจารย์จากไปไวจังมันก็แวบนะฮะทุกอย่างผ่านไปนะฮะก็ผมก็ยังคิดว่าท่านไปอยู่รัสเซีย หลวงพี่จำพรรษาอยู่นั้นนะฮะจำพยายามจะคิดไม่อยากคิดถึงตรงที่บอกเฮ้ยท่านไปไกลแล้วนะฮะให้ใกล้ๆนะฮะมันก็มีความรู้สึกอยู่อะฮะอยู่เรื่อยๆแหละคุณมิชัยสวัสดีครับพี่เรียวสวัสดีครับคุณปาล์มรายงานตัวค่ะคุณเรียวสวัสดีชาวเดอะเฮียนค่ะเอาละฮะเดี๋ยวสักครู่นึงนะแล้วเดี๋ยวไป เข้าสู่กระบวนการของสมทานศีลพี่อุทิศสวัสดีค่ะคุณเรียวหายเหนื่อยแล้วนะคะนิดๆ นะฮะพี่บุญลมบอกว่าสวัสดีค่ะน้องเรียวแล้วก็ทุกท่านค่ะนะฮะน้องแมมบอกโมทนาบุญค่ะสวัสดีครับพี่เรียวคิดถึงมากเลยค่ะไม่ได้ฟังเสียงพี่เรียวหลายวันเอาน่ะแต่หลับใช่ไหม นะต่อมาพี่อรพินสวัสดีค่ะกลับเชียงใหม่แล้วเหรอครับยังครับพี่ยังอยู่ที่กรุงเทพฮะว่าแม่คุณแม่ของเมย์ฮะเสียเมื่อคืนนี้แล้วเสียในท่าที่นั่งแล้วก็อย่างนี้เลยฮะก็เลยวันนี้ไปช่วยเพื่อนนะฮะผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่วัดเขาสวยมากอยู่บางบอนนะฮะไม่ใช่คูบอนไม่ใช่บางบอนอยู่คูบอนฮะนะครับแล้วก็มาถึงคุณจินชามนทสาธุสุดหัวใจค่ะนะฮะมาถึงนะครับคุณจันยาสวัสดีค่ะคุณเลี้ยวสวัสดีฮะนะครับคุณสมพงศ์สวัสดีครับพี่เลี้ยวสวัสดีครับทักทายกันไปรักษาสุขภาพด้วยครับพยายามอยู่ฮะ แข็งแรงเมื่อวานก็หาสมิลา ก็โพสต์นางเงือกไปหน่อยนะฮะคุณกนิกาสวัสดีค่ะกลับมาแล้วผู้นำบุญ คุณเลียวสาธุครับคุณใกล้ลุงสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีฮะนะครับก็ทำดีสวัสดีพี่เลียวสวัสดีฮะรักแท้ดูแลไม่ได้สวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีจ้านะครับผมคุณปอสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะคุณนัทบอกว่าสวัสดีครับพี่เลียวคิดถึงนะครับเหมือนกันผมมาคิดถึงทุกคนแหละ แต่นะ มันมีภารกิจนะครับคุณย่าสโหนโมทนาทุกบุญด้วยค่ะดีใจมากค่ะที่ชอบขนมนะฮะขอโทษที่น้อยไปหน่อยคราวหน้าสั่งให้ ทุกสีโอ้ยแค่นี้เขาดีใจแล้วฮะนะฮะ
คือไม่หวานเกินไป แล้วมันมีกลิ่นหอมๆต้องลองขนมชั้นของคุณย่าสโหนนะฮะร้านลูกศิษย์ของคุณย่าโอ้เวิร์กนะฮะผมเองก็ไม่ได้กินขนมไทยนานมากพอเจอนี้เข้าไป ตอนแรกเฮ้ยจะเวิร์กไหมวะ มันจะหวานไหมเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยคำแรกเท่านั้นน่ะคำสองคำสามมาเลย นะฮะคุณใบบุญสวัสดีค่ะพี่เลียวสวัสดีครับผมนะฮะนะครับก็มาถึงคุณอภิชาติสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะเรียบร้อยนะทักทายด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์อยู่ที่บ้านก็ใครที่ฟังอยู่ในแดนไกลๆเนี่ยอย่างเช่นในเขตคือเลยเขตสารพีไปหรือว่าถ้าเป็นแถวสันกำแพงยังได้ฟังอยู่ก็ยังโอเคแต่อีกไม่นานเนี่ยครับผมไม่มั่นใจกสทชเขากำหนดให้ลดระยะกำลังส่งลงก็คงจะผมขายของแล้วกันนี่เดี๋ยวจะหาว่าเลียวขายของไม่เป็นขายของฮะเป็นช่วงให้ไปโหลดแอปพลิเคชัน วัดฝายหินไว้นะฮะฟรีฮะฟรีไปโหลดไว้เป็นโหลดของคลื่นแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะฟังผ่านคลื่นนะฮะมันจะมีแอปของวัดฝายหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เปิดปุ๊บได้ทุกช่วงรายการแหละนะฮะณตรงนั้นขายของจบแหละ ไม่อันนี้พระอาจารย์วิศวะท่านมองไว้ว่าถ้าในอนาคตนะครับมันถูกจำกัดมากไปจนน้อยลงก็ไม่เป็นไรเราก็ออกช่องทางนี้ด้วยนะฮะก็จะมีแอปตรงนี้แหละนะครับเอาละฮะมาเข้าสู่ในช่วงของดำเนินในส่วนของการสมทานศีลก่อนนะฮะก็หลักการผมก็ขอใช้หลักการของหลวงพี่ภัสกรเวลาสมทานศีลเนี่ยก็ขอให้มีสมาธินะครับแล้วก็ให้พิจารณาเลยว่าวันนี้ทั้งวันเราหลุดตรงไหนไปบ้างพอหลุดแล้วศีลมันขาดไงเพราะเราหลุดจะอะไรก็แล้วแต่ตั้งใจไม่ตั้งใจแต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะในเมื่อเราตั้งใจรักษานะฮะแต่มันยังเผลอไผลเราก็สามารถต่อได้นะฮะแล้วต่อได้ก่อนนอนด้วยก็คือตอนนี้นะฮะหลังจากนั้นใครที่ฟังรายการอยู่แล้วก็เผลอหลับปักไปเนี่ยศีลยังอยู่ครบไม่ต้องสมทานแล้วฮะนะครับเพราะฉะนั้นเรายังรักษาศีลได้ตลอดคืนกระทั่งตื่นยกเว้นในขณะที่หลับอยู่และคนข้างๆเอาตีนมาก่ายคุณโมโหขึ้นมาแล้วด่าอันนั้นศีลหลุดมูสา ไปต่อใหม่ นะฮะพร้อมนะฮะมีสมาธิกับการสมทานศีลเนาะพร้อมครับ สาธุสาธุสาธุว่าตามนะครับพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวเข้าถึงความเป็นสหายกับเหล่าเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพเจ้าประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเทินสาธุสาธุสาธุเอานะฮะต่อศีลกันไปแล้วนะครับตอนนี้
อันนี้คุณวิชัยบอกว่าร้านของคุณย่าสโหนชื่ออะไรครับ อันนี้คุยกันเลยฮะ นะฮะคุณคุณพี่สุวรรณยาสวัสดีค่ะนะสวัสดีครับนะฮะอ่ะมาเข้าสู่เมื่อกี้ที่พูดค้างกันไว้ ผมเข้าเรื่องเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคืออย่างนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยฮะพอเครื่องลงนะครับที่สนามบินดอนเมืองก็ได้รับโทรศัพท์นะครับจากแฟนเพื่อนก็คือชื่อเอิงนะเอิงก็โทรมาพี่เลี้ยวบอกมีอะไรบอกมันจังหวะมันเหมาะมากพอเครื่องลงปุ๊บแล้วโฮสเตสเขาบอกว่าคุณสามารถเปิดโทรศัพท์ได้แล้วผมก็เปิดพอเปิดปุ๊บมันโทรมาเป๊ะเลย แล้วเขาก็รับพี่เลี้ยวมีอะไรแม่พี่เมย์เสียแล้วนะ ผมก็เฮือกเลยนะฮะมันมีบางอย่างที่ก่อนหน้านั้นน่ะช่วงที่แหลมสมิหลาผมนึกถึงเดือนเนี้ยเพราะเป็นเดือนที่หลวงพี่ภัสกรท่านมรณภาพก็คือวันที่14เป็นเดือนที่ผมไม่อยากให้มาถึงนะฮะแต่มันคือสิ่งที่เราต้องผ่านพ้นอยู่ๆก็นึกถึงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้คิดอะไรฮะจนกระทั่งเนี่ยพอมาอีกแล้วเหรอมีนาเสร็จปุ๊บเราเดินไปก็พิจารณาไปนะฮะ เพราะรู้ว่าเพื่อนผมคงจะวุ่นในเรื่องของการเตรียมอะไรหลายอย่างแล้วก็มารับรู้เรื่องราวบางอย่างที่ต้องคุยนะแบบออกอากาศนิดนึงอย่างเช่นรอกู้ภัยเนี่ยมาฉีดฟอร์มาลีนให้นะครับแล้วก็ทุกอย่างถูกคิดเป็นเงินหมดเลยฮะเฮ้ยผมก็เลยบอกเดี๋ยวของมูลนิธิไหนคือเพื่อนผมคือคุณเข้าใจใช่ไหมครับว่าเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาฉับพลันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเตรียมการแบบวุ่นวายเพราะมันตั้งสติไม่ได้แล้วมันก็จะเบลอหลายๆเรื่องนะฮะโอ้ทุกคนจะอาสาไปนี่นู่นนั่นนะฮะทั้งที่ก็เป็นธุระให้ไปเรื่องไปแจ้งความนี่นู่นนั่นเสร็จปุ๊บก็มาพูดกับเพื่อนผมว่าพี่ขอค่าน้ำมันนี่นู่นนั่นคือทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องของการขูดรีดของผู้เดือดร้อนผมถึงได้บอกขอชื่อมูลนิธิได้ไหมนะฮะผมจะไปถามหน่อยว่าตกลงตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยเพื่อตรงนี้ใช่ไหมนะฮะเพราะผมอยู่ร่วมกตัญญูนะฮะเมื่อก่อนอยู่ร่วมกตัญญูไม่เคยมีแบบนี้ช่วยคือช่วยฮะไม่ใช่มามุบมิบมาขอเงินนะของผู้ที่เดือดร้อนเพราะว่าเฮ้ยคนเขามันมีเหตุอะไม่งั้นไม่ต้องมาอยู่ในมูลนิธิฮะคำว่ามูลนิธิเขาคือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลประโยชน์และกำไรนี่คือหน้าที่ของมูลนิธิเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเรียกร้องผิดวัตถุประสงค์ฮะผิดกฎหมายนะอันนี้คือผิดกฎหมายผมก็เลยยังไม่ได้คุยกับเพื่อนก็มันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิใดมูลนิธิหนึ่งนะฮะแล้วเขาเก็บเงินปุ๊บคุณขอชื่อมูลนิธิไว้แล้วเสร็จปุ๊บแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าเขาขอเงินตรงนี้เอาไว้แล้วคุณลองไปที่มูลนิธิดูว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคุณรายงานได้เลยเพราะคำว่ามูลนิธิต้องไม่แสวงหาผลประโยชน์นะฮะถ้าให้เองมิใช่การเรียกร้องนะฮะอันนี้คือมันมีอยู่ในกฎหมายของการตั้งมูลนิธิอยู่แล้วนะฮะอันนี้บอกเอาไว้เป็นภูมิเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันเราในอนาคตต่อมาพอถึงณตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนที่ผมโบกรถแท็กซี่นะฮะก็คือพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่องตรงเนี้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เล่าสู่กันฟังนะฮะฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อนะครับเล่าเป็นนิทานภาพมันออกมาก็คือเป็นภาพของแม่เขาผมสนิทกับบ้านนี้เขาทั้งบ้านนะฮะพ่อก็รู้จักแม่ก็รู้จักนะฮะผมก็จะสนิทแล้วภาพของแม่ก็ปรากฏขึ้นในภาพของแม่นั้นมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นผมไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะฮะก็เลยรีบโทรหาตึกหาเพื่อนผมเมย์เลยคันนี้มันรับบอกเฮ้ยเป็นไงวะนะตอนนี้บอกอ๋อเนี่ยเดี๋ยว
รอมูลนิธิมาฉีดฟอร์มาลีนไม่ฉีดไม่ได้เหรอมันบอกก็เขาอยากให้ฉีดกันบอกก็แล้วแต่แล้วกันนะฮะ บอกมั่นใจแล้วนะว่าแม่เสีย100%โอ้100%แล้วนะครับเพราะว่าธาตุแตกตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อวานธาตุแตกหมายถึงว่ามันเป็นอาการที่เขาเรียกว่าธาตุทั้ง4มันแตกเอาง่ายๆขออภัยใครที่กำลังรับประทานอาหารอยู่1ขี้แตกนะ2อาเจียนนะฮะ3มันจะมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นเขาเรียกธาตุมันเริ่มระเบิดทีละนิดแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บก็หลังจากที่ทำความสะอาดกันเรียบร้อยนะฮะคุณแม่ก็มีอาการแบบเหมือนกับน็อกไปก็คือหัวใจหยุดเต้นพ่อเพื่อนผมเขาช่วยปั๊มขึ้นมานะพอปั๊มขึ้นมาเนี่ยเสร็จปุ๊บก็ฮึดขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็งงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นฉันหลับไปเหรออันนี้อาการแรกนะฮะที่ผมกำลังจะให้คุณฟังในเรื่องของอาการเอาไว้ให้ดีนะเสร็จปุ๊บคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนกับกระดูกทับเส้นนะฮะแล้วก็ไม่สามารถเดินได้นะครับแล้วผ่าตัดก็ไม่ได้นะเพราะว่ามีเบาหวานมีความดันอะไรพร้อมเลยนะฮะแต่โควิดไม่ได้เป็นแน่นอนแล้วคราวนี้พอขึ้นมาได้เสร็จปุ๊บสิ่งที่อาการที่คุณแม่เปลี่ยนไปก็คือจ้องหน้าลูกจ้องหน้าคนหลานที่เข้ามาหาเนี่ยจ้องเหมือนจำไม่ได้จ้องไว้เลยนะฮะแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บพอแนะนำตัวคราวนี้จำได้เหรอไอดินเหรออันด้าเหรออันนี้ฮะนะครับแล้วเสร็จแล้วเขาก็หันไปมองเพดานมองบ้านมองดูรอบๆทั้งหมดนะฮะจากการที่ต้องป้อนข้าวก็ถือถ้วยขึ้นมาแล้วกินเองจำอาการนี้ให้ได้นะเสร็จปุ๊บกินเองเสร็จปุ๊บก็มีพวกก็กินได้ไม่กี่คำก็วางแหละแล้วก็พูดคุยจากที่ไม่เคยพูดคุยก็พูดคุยนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ทุกคนก็แยกย้ายคุณแม่ก็อยู่ที่เตียงเหมือนเดิมก็นั่งนอนคือนอนราบไม่ได้ก็ต้องอิงอย่างเงี้ยนะฮะอิงหมอนลงไปเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็เป็นส่วนของทุกคนก็นั่งกินข้าวก็เฮฮาปรากฏว่าหลานผมนะฮะมันยกให้เป็นลูกผม ไอ้เจ้าไอดินก็เลยเดินมาอีกรอบหนึ่งมาดูคุณย่าเสร็จปุ๊บไอดินก็เห็นอาการแปลกๆเพราะว่าแม่เพื่อนผมนั่งอยู่ในท่านั่งแต่ว่าคอพับอย่างเงี้ยแล้วก็มือคนปกติเวลาที่ไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะนิ่งๆใช่ไหมฮะแต่เนี่ยมือหงายพอหงายเนี่ยมันแปลกๆนะฮะมันก็สรุปได้ว่าเสียชีวิตลงในท่านั่งคือปั๊มไม่ขึ้นแล้วนะฮะก็เลยรู้แล้วฮะว่าไปแล้วอันนี้คือทุกอาการเนี่ยที่ผมเล่าคือสิ่งที่เพื่อนเล่ามาหาผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมก็พูดมึงกูนะบอกเฮ้ยบอกตามตรงนะกูว่าน้องมึงเอาแม่ไปมันก็สวนกลับมาฮะบอกว่าไม่ได้มาเอามาตั้งนานแล้วบอกเฮ้ยจริงดิคือคราวนี้ก็คือเพื่อนผมเนี่ยมีน้องสาวคนหนึ่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์จำได้ไหมฮะมีเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าฉีดไฟเซอร์แล้วตายนะฮะคือน้องสาวเพื่อนผมคนนี้ไปตายที่สวิตเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาที่ผ่านมากระดูกเพิ่งจะมาถึงเมื่อเดือนมกราปลายเดือนมกรานะฮะก็เพิ่งทำบุญไปเมื่อปลายมกราถึงต้นกุมภาที่ผ่านมานี่แหละพอเสร็จปุ๊บจากนั้นเนี่ยก็คือแม่เขาจะรักน้องคนนี้มากแม่เขาจะน้องคนนี้มากก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่อาการจำได้ไหมตอนที่ผมบอกอาการเริ่มดีขึ้นนี้นู่นนั่นแล้วเขาคุยเรื่องหนึ่งเขาคุยว่าน้องคนเนี้ยมันกลับมาแล้วเหรอเพื่อนผมเนี่ยไอเมย์ก็เลยบอกกลับมาแล้วคือมันไม่อยากต่อปากต่อคำกับแม่ไง นะก็เดี๋ยวคืออยากให้แม่พักผ่อนก็ไปแบบมาแล้วอยู่บ้านเสร็จปุ๊บ
บอกดีแล้วมันกลับมาบ้านก็เลยนอนอิงไปนั่นแหละฮะแล้วจากนั้นน่ะถึงได้ไปคือด้วยสิ่งที่ผมเห็นเป็นเงาลางๆเป็นลักษณะของผู้หญิงนั่นนะครับผมก็เลยพูดออกไปตามสิ่งที่ผมเห็นก็เลยบอกมันก็เลยบอกผมไงว่าอ๋อไม่ใช่มาเอาไปแล้วมาแล้ว มาแล้วบอกผมก็เลยอุทานกูว่าแล้ว แล้ววันนี้นะฮะวันนี้หลังจากที่ผมไปตัดแว่นนะฮะที่สีย่านแล้วกลับมาเข้าคอนโดที่พักเนี่ยไอตอนที่เดินเข้ามานะผมไม่เอารถไปนะน้ำมันแพงเกิน ไปรถไฟฟ้าก็พอเดินเข้าคอนโดโอ้โหกลิ่นทูบตีเข้ามาปุ๊บโอ้แม่เดี๋ยวไปเย็นนี้ ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้นะครับคือเราก็พอจะมีลางสังหรณ์แล้วกันใช้คำว่าลางสังหรณ์ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาคำถามมันเลยมาฮะว่าอย่างเงี้ยวิญญาณเนี่ยสามารถมาเอาคนไปได้ด้วยเหรอที่ผมเล่าเนี่ยอันนี้เข้าใจใช่ไหมฮะวิญญาณคนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะฮะสามารถมาเอาคนที่ยังเป็นอยู่เนี่ยเอาไปด้วยกันเอาไปอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอมีฤทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะคำตอบคืออย่างนี้ฮะในส่วนตรงนี้ในส่วนของวิญญาณมันคือความผูกพันระหว่างแม่ลูกนะฮะมันคือความผูกพันระหว่างแม่กับลูกดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะมันมีหลายเคสมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะก็คือว่าเมื่อมีความผูกพันเกิดขึ้นเนี่ยคนเป็นเนี่ยซึ่งเป็นคนเป็นเนี่ยบังเอิญว่าธาตุนั้นอ่อนลงคือธาตุมันพังหมดแล้วไงธาตุมันอ่อนมากนะฮะเพราะฉะนั้นในภวังค์ของความรู้สึกภวังค์เกิดขึ้นตอนไหนฮะตอนที่ร่างกายอ่อนล้าแล้วก็หลับลงมันเกิดภวังค์มันเหมือนกับฝันออกไปพออยู่ในความฝันปุ๊บคลื่นอยู่ในเลเวลเดียวกันแล้วกับวิญญาณนะฮะวิญญาณจะเข้ามาสู่ความฝันมาหาแล้วก็บอกว่าไปไหมไปด้วยกันไหมตรงนั้นตรงนี้ดีนะถ้าวิญญาณถ้าในความฝันคนเป็นเนี่ยตอบตกลงเรียบร้อยเลยก็ไปกับเขานะฮะโอกาสเป็นไปได้แบบนี้เขาเรียก1เรื่องนะเป็นเคสที่1นะฮะเคสที่2การที่คุณแม่เสียชีวิตก็อาจจะเป็นเพราะโรคภัยไข้เจ็บก็คือเคสที่2แต่คราวนี้ผมย้อนกลับมาเคสที่1ก่อนการที่วิญญาณเนี่ยพาไปมันเคยจำได้ครับผมเคยเล่าเรื่องแม่ชีย่าผมอะที่วัดเขาประตูชุมพลนะฮะครั้งหนึ่งแม่ชีย่าของผมเนี่ยตอนช่วงนั้นอายุ97ตอนเขาตาย99เกือบ100นะฮะตอนนั้นอายุ97เนี่ยแม่เคยฝันผมเรียกแม่ชีย่าว่าแม่ตอนนั้นแม่ฝันนะก็คือในฝันนั้นอันนี้คือแม่ตื่นมาแล้วก็มาเล่าให้แม่ชีฟังนะทั้งหลายนะก็คือแม่ชีย่าพอเขาตื่นมาเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาฝันในฝันนั้นน่ะบอกว่าคุณปู่มาหานะฮะมาในแบบหล่อย่าเขาก็ไปแบบสวยในสมัยที่เขารักกันใหม่ๆนะฮะเสร็จปุ๊บ คุณปู่ก็มาชวนคุณย่าในฝันนะฮะคุณปู่ก็มาชวนแม่ไปบอกว่าไปไหมนะฮะแต่เขาไม่ได้คือในตอนที่ชวนเนี่ยแม่ชีย่าผมอะเดินไปหานะฮะแล้วเขาอยู่อีกฟากหนึ่งที่ฟากนั้นนะมีสะพานข้ามอยู่นะฮะแม่ชีย่าก็บอกว่าอุ้ยพ่อมาหาก็เลยเดินไปตึกนะฮะแม่ชีย่าก็บอกว่าปู่ก็กวักมือเรียกก็มาชะแลมมาไปกันไปอยู่บ้านใหม่กันเสร็จปุ๊บแม่ชีย่าเขาก็เดินก้าวแรกเนี่ยเหยียบสะพานแล้วมันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาแม่แล่มมีเสียงเรียกอย่างนี้นะฮะเป็นเสียงที่แม่เขาก็คุ้นเคยแม่ชีย่าคุ้นเคยก็คือเหล่าแม่ชีที่คอยอุปถาก
นะฮะก็เรียกแม่เขาก็บอกว่าในฝันนะก็ได้ยินเสียงคนเรียกอยู่ข้างหลังก็เลยหันกลับมา แล้วก็อีกจิตหนึ่งเขาคิดว่าของคุณปู่อ่ะเดี๋ยวข้ามไปหาก็ได้แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าใครมาเรียกนะเขาก็เลยย้อนกลับมาฮะพอย้อนกลับมาปุ๊บวุบเขาตื่นขึ้นมาทุกคนก็โล่งอกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคืออีกวันหนึ่งผมไปเยี่ยมพอดีนะฮะทุกคนก็เลยบอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่หยุดหายใจไปนะคือมันเหมือนกับเป็นการแบบหยุดหายใจแล้วก็กลับมาหายใจแล้วก็หยุดหายใจแล้วก็กลับมาหายใจประมาณนี้แหละทุกคนเขาก็เป็นห่วงนะก็เลยพยายามเรียกเสร็จปุ๊บคราวนี้ในช่วงนั้นน่ะพอแม่ตื่นขึ้นแม่ก็เลยเล่าให้ฟังนะฮะคราวนี้เหล่าแม่ชีก็เลยบอกโอ้ดีนะคุณแม่ถ้าคุณแม่เดินข้ามสะพานไปคุณแม่กลับไม่ได้แล้วคุณแม่ไปกับคุณพ่อแล้วนี่ฮะอันนี้คือเคสหนึ่งคือเรื่องแบบนี้หมายถึงว่าชวนไปอยู่เนี่ยผมเจอเรื่องราวแบบนี้หลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ไม่กลับมาก็คือหมายถึงว่าร่างก็ไปแบบนั้นหมายถึงว่าร่างก็ตายอ่ะก็แค่นั้นเองนะฮะก็คือจิตมันไม่อยู่แล้วไงนะฮะมันก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ยืนยันได้แต่ไม่มีหลักฐานเพราะทุกอย่างมันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ผมถึงได้บอกว่าอย่าเพิ่งมาเชื่อฟังเป็นนิทานก่อนนิดหนึ่งนะฮะกรณีแบบนี้เพราะฉะนั้นกรณีของเพื่อนผมอะเอาอย่างวันเนี้ยผมก็เลยไปที่วัดนะฮะแล้วก็พอไปถึงเนี่ยพ่อก็แย่เลยโอ้ยมากันเนี่ยหลายคนเหลือเกินนะผมก็เลยบอกแหมพ่อดักก่อนเลยเหรอ ผมก็เลยบอกเนี่ยแม่เขาบอกอะไรที่ซ่อนๆไว้ก็ออกมาเหอะนั่นน่ะตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วไม่เนี้ยผมก็ยิ้มนะฮะแล้วก็ผมก็เลยฝากบอกว่าบอกอ้นมันแม่บอกไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็ให้บอกน้องก็เขาดูอยู่นะฮะแค่นั้นรับรู้แค่นั้นแล้วก็บอกแค่นั้นผมก็พูดตามที่รู้สึกออกไปแค่นั้นนะฮะก็วันนี้ได้เจอกับนายเก่าฮะพี่ยุวดีบุญครอง ก็ได้มานั่งคุยกันแกก็ตกใจเฮ้ยจริงเหรอเธอตายไปแล้วเหรอพี่ไม่รู้เรื่องใครจะมาบอกพี่อ่ะ นะก็จริงๆพรุ่งนี้แกวัดนัดผมที่วัดท่าทองผมไปนะฮะมีอะไรที่ต้องทำพอสมควรนะฮะก็อันนี้คือหนึ่งเรื่องนะฮะที่เล่าสู่กันฟังว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ว่าหลายคนสงสัยว่าเอ้ยมันมีเหรอการที่วิญญาณเนี่ยจะมาเอาวิญญาณคนตายจะมาเอาคนเป็นไปได้ฮะแล้วหลายเคสที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่โรงพยาบาลมันมีอันหนึ่งก็คือว่า ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะพอดีว่าพี่คนหนึ่งเขาขอร้องให้ผมไปช่วยไปหน่อยอันนี้นานแล้วนะก็ไปที่โรงพยาบาลสวนดอกแหละพอไปถึงเสร็จปุ๊บผมก็ดูสีหน้าแล้วทำไมราศีไม่มีเลยอะอาการดีแต่ว่าเบ้าตาดำนะฮะขอบตาเนี่ยดำแล้วซีดๆแต่ทุกอย่างเนี่ยอาการดีมากผมก็เลยถามพี่ว่าพี่อันเนี้ยน็อกไปแล้วยังอันนี้เคยน็อกไปแล้วใช่ไหมอ๋อใช่ผมก็ดูแล้วว่าออร่ามันไม่ใช่ของคนเป็นอ่ะคือมันไม่มีออร่าคุณเข้าใจใช่ไหมคือออร่าคนเป็นทุกคนเนี่ยจะมีออร่าในตัวแต่ถ้าคนตายจะไม่มีออร่านะออร่าเป็นแบบไหนออร่าก็คือแสงสายรุ้งนี่แหละเพียงแต่ว่าถ้าคนนั้นเนี่ยมีอะไรเป็นอะไรอยู่นะครับแสงมันจะมาแสงที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือที่ห่อหุ้มร่างกายสีนั้นน่ะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าอาการนั้นมันกำลังทำงานอยู่หรือว่าเขาเรียกว่าความรู้สึกนึกคิดตรงนี้กำลังทำงานอยู่หรือว่าใจที่อิ่มเอิบจากบุญเนี่ยนะซึ่งมันเป็นออร่าสีขาวปนสีทองมันกำลังทำงานอยู่แสดงว่าคนนี้เพิ่งไปทำบุญมาหรือว่าคนนี้เฮ้ยเป็นนักบุญนี่หว่านั่นนะฮะมันจะเป็นออร่าที่เคลือบอยู่เราก็จะคื
คือถ้าคนใช้เครื่องก็จะเห็นแล้วกันเอางี้แล้วกันนะครับแต่ครั้งเนี้ยเราก็ไปดูว่าเฮ้ยพี่ผมไม่เห็นออร่าแล้วคราวเนี้ยก็เลยบอกว่ากรณีตรงเนี้ยเขาตื่นมาในกี่วันแล้วหรือว่าเพิ่งตื่นอ๋อเพิ่งตื่นมาได้ไม่ถึง2 ชั่วโมงบอกผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะแล้วอย่างนี้อยากรู้พี่ช่วยเล่าหน่อยดิว่าที่บ้านพี่เนี่ยมันยังไงบ้างใครมีญาติพี่น้องกี่คนก็เล่าไปแล้วมาปรากฏว่าเขาบอกว่ามีพี่ชายเพิ่งตายไปแล้วแม่ผูกพันกับพี่ชายมากอ๋อผมก็เลยบอกพี่อันนี้ระวังหน่อยเรื่องของสายเลือดเนี่ยพอตายไปเนี่ยถ้าทำพิธีเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้ทำพิธีตัดขาดกันหรือว่าทำพิธีเหมือนกับบังกันนะฮะไม่ให้นับทางสายเลือดกันเลยนะฮะแล้วตรงเนี้ยถ้าทำไม่ถูกวิธีระวังนิดนึงไม่ทันขาดคำฮะสักพักเรียบร้อยแล้วปักคึบเลยเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในเหตุการณ์ก็ผมก็นิ่งๆก็ลืมบอกว่าให้แม่ท่องพุทโธไว้หรือว่าให้พูดถึงในเรื่องของความดีนะฮะให้นึกถึงพระพุทธเจ้าผมก็ลืมนะฮะตอนนั้นก็มัวแต่พูดยังพูดไม่จบนั่นฮะก็เรียบร้อยในห้องวิ่งมาตามไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาช่วยปั๊มไล่ทุกคนออกนอกห้องผมก็ลากลับก็รู้แล้วครับว่ามันไม่มีราศีแล้วลังในเรื่องของออร่ามันไม่มีแล้วไงเราก็รู้ก็สุดท้ายก็จริงๆฮะก็เขาไปลงขอนกันลูกเอาไปลูกชายคนโตเอาไปนั่นนะฮะเนี่ยน่ากลัวเรื่องประเภทเนี้ยมันมีจริงไหมคิดเอาเองฮะผมมีหน้าที่แค่เล่านิทานให้ฟังนะฮะพิจารณาเนาะเอาละต่อมาอันนี้คุยกันแล้วเนาะ เอามาให้พี่วิชัยกับญาติสโหนมาอีกเรื่องราวหนึ่งในเรื่องของมีคำถามมาฮะนะครับว่ากรรมฐานเดี๋ยวนะถามว่ากรรมฐานแตกคืออะไรโอ้ no นะฮะจะบอกว่ากรรมฐานแตกเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะคำว่ากรรมฐานแตกเล่าให้ฟังก่อนก็คือการนั่งสมาธินี่แหละเข้ากรรมฐานหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันคงไม่จริงหรอกคือกรรมฐานแตกก็คือจะบอกไงดีนะเสียสติผมอย่างที่บอกว่าเคยเจอนะ2 รอบแรกเป็นเจ้าอาวาสนะฮะเป็นเจ้าอาวาสรูปเก่าที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดหนึ่งแล้วของทางภาคเหนือเดี๋ยวไปกระทบ เดี๋ยวไปกระทบนะฮะเป็นอดีตเจ้าอาวาสแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือก็ชอบเหลือเกินการเข้ากรรมฐานเนี่ยจนกระทั่งท่านเป็นคนที่เมตตามากก่อนหน้านั้นแล้วท่านก็เข้ากรรมฐานแล้วเป็นพระที่สอนด้วยนะสอนกรรมฐานแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ท่านเก็บตัวแล้วเข้ากรรมฐานเนี่ยพอออกมาจากกรรมฐานปุ๊บมันอีกเรื่องเลยนะฮะมีอาการแปลกๆนะครับเที่ยวเหมือนกับคือไล่ตะเพิดทุกคนที่เข้ามาในวัดญาติโยมจะเข้ามาทำบุญไล่หมดไล่ไปนี่วัดกู้นี่นู้นไปออกไปนะฮะหมาเหมอนะฮะวิ่งเข้ามากินข้าวเป็นประจำปุ๊บท่านเอาไม้กวาดเคลี้ยงฟึ่มมันก็หนีหมดชาวบ้านนะฮะที่อยู่บริเวณรอบๆวัดโอ้โหท่านเดินไปนะทุกคนก็ลงความเห็นท่านแปลกไปนะฮะดูเจ้าอารมณ์นะฮะแล้วจีวรนุ่งไม่เรียบร้อยนะฮะท้ายที่สุดก็มารู้ว่ามันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นผิดปกติหลังจากที่ท่านได้ออกจากกรรมฐานนะฮะจนกระทั่งมีท่านเจ้าคณะนะฮะคือรักษาการเจ้าคณะอำเภอณตอนนั้นเนี่ยมาถึงท่านก็เลยบอกว่าโอ้อาการนี้กรรมฐานแตกเอาไปรักษาเลยก็อยู่สวนปรุงฮะอยู่สวนปรุงอยู่เกือบครึ่งปีนะฮะสุดท้ายก็ต้องให้ออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วก็แต่งตั้งรูปใหม่ขึ้นมานะฮะ
นั่นคือกรรมฐานแตกรูปต่อมาอันเนี้ยโดยตรงที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดฝายหินเลยนะฮะอันนี้ประสบการณ์ตรงนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังอยู่กับหลวงพี่ภัสกรเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมจะอยู่ใต้ถุนเลยใต้ถุนเลยฮะนะฮะห้องใต้ถุนแล้วก็เวลาใครที่มาพระรูปไหนที่จะมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาสนทนาธรรมกับหลวงพี่ภัสกรเนี่ยผมมันจะเป็นด่านหน้าที่สกรีนก่อนเพราะบางคนมาหาเรื่องอย่างฤาษีต่างๆเนี่ยชอบมาหาเรื่องในเรื่องของอยากประลองธรรมะกับหลวงพี่พอดีไม่อยู่ครับผมก็แค่เป็นผมก็สมอ้างเลยผมเป็นแค่คนสวนไม่ทราบว่าท่านพอจะคุยกันได้ไหมว่าเรื่องนี้ก็ท่านก็พูดมาในเรื่องของข้อธรรมบอกข้อธรรมผมไม่รู้หรอกแต่ผมรู้ว่าถ้าในเรื่องของการปฏิบัติแบบนี้เป็นที่เขาซัดตึง1 2 3 4ปุ๊บแกก็มองหน้าผมไม่ถามแล้วพระภาสกรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับก่อน มีหลวงพี่มาก็เลยบอกหลวงพี่พอดีมีคนมาลองของก็เลยบอกไปก็เอาหลักของท่านน่ะในเรื่องของสมดุลโลกสมดุลใจสมดุลธรรมนะฮะเอาตอบเขาหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละเขาก็กลับไปก่อนดีแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะมีอีกฤาษีนึงมาลองกับหลวงพี่ก็ซัดกลับไป อันนี้เป็นหน้าที่ของท่านแล้วก็เป็นอะไรที่มันบางทีมันก็ยอมไม่ได้เนาะนะฮะให้แบบต่างศาสนาจะมาดูถูกกันมาลองของเงี้ยนะฮะก็มีฮะสนุกตอนนั้นยุคนั้นแล้วคราวนี้ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นที่มาจะขอจำพรรษาบนวัดฝายหินเนี่ยก็สนิทกับผมนะฮะซึ่งท่านก็เป็นน้องของหนึ่งในครูบาอาจารย์เนี่ยผมก็ดูแลอย่างดีแหละไปตุ๊ไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะฮะท่านเครียดผมก็เดินไปหลวงพี่เดี๋ยวผมพาไปที่นู่นไปแนะนำหมดเลยตรงนี้เป็นอันนี้ตรงนี้เป็นอันนี้หลวงพี่มีอะไรก็หาผมคราวนี้เวลาท่านไม่สบายใจท่านก็จะมานั่งที่ห้องผมเหมือนหลวงพี่ภัสกรมานั่งเสร็จปุ๊บมีอะไรดูหน่อยผมก็เนี่ยหลวงพี่เอาวันนี้ไปดูหลวงพี่อันนี้ไปดูจะเอาอะไรเอาคอมเล่นคอมไหมโต๊ะนี้ว่างไอปอนไม่ใช้หลวงพี่นั่ง ผมก็เปิดคอมให้ท่านก็ดูอ่านในเรื่องของพระไตรปิฎกไปเสร็จปุ๊บคราวนี้ท่านก็หายไปในช่วงพรรษาในช่วงพรรษาเนี่ยท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดฝายหินท่านนั่งไปกุฏิสุดท้ายเกือบสุดท้ายเว้นอยู่หลังพอเสร็จปุ๊บผมกำลังนอนเพลินๆอยู่ข้างล่างมีพระมีน้องเนรลงมาตามวิ่งมาเลยโอ้โหปุ๊บนะน้องเนรวิ่งได้แต่พระห้ามวิ่งนะน้องเนรก็วิ่งมาโยมเดียวพี่เดียวมีอะไรท่านเนี่ยอาจารย์สวัยให้มาตามมีอะไรก็เนี่ยมีพระเนี่ยท่านเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยท่านจะหาแต่พี่เลียวใครจะมาหาก็บอกชื่อมาแล้วท่านเป็นอะไรพอบอกชื่อมาผมก็ตกใจไงแล้วท่านเป็นอะไรไม่รู้ท่านมีอาการแปลกๆเนี่ยท่านปิดกุฏิแต่ผมก่อนหน้าได้ยินอยู่แล้วว่าท่านไม่ออกไปไหนเลยไม่บิณฑบาตนะฮะประมาณว่าอยู่ได้ด้วยกรรมฐานท่านเข้ากรรมฐานก็เลยขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะตรงนั้นเนี่ยผมก็เลยเห็นแล้วทั้งพระทั้งเนรมุงล้อมรอบกุฏิกรรมฐานท่านนะคือล้อมเลยนะล้อมเป็นครึ่งวงกลมนะฮะเพราะว่าก็คือหน้าบันไดขึ้นผมก็เลยถามที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้นนะฮะอาจารย์สวัยท่านก็อยู่ตรงนั้นท่านบอกมาแล้วเหรอเนี่ยมาช่วยหน่อยเนี่ยท่านเรียกหาบอกแล้วท่านอยู่ไหนในกุฏิลองเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยเน้นก็เล่นกันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ท่านก็ลงมาจากกุฏิถือไม้กวาดมาแล้วเอาไม้กวาดเนี่ยไล่ตีทุกคนเลยนะฮะพระก็ไม่เว้นนะเขาก็แตกหนีกันเสร็จปุ๊บตอนนี้ท่านก็เก็บตัวอยู่ข้างในนะฮะเมื่อกี้อาจารย์ไปถามแล้วก็บอกว่าต้องการจะเจอโยมผมก็เลยไปผมเลยบอกหลวงพี่ผมมาแล้วนะใครเลี้ยวไงมาแล้วมาแล้วมาขึ้นมาท่านก็เปิดประตูให้ผมก็เข้าไปโอ้โหคุณท่านเรียงของเป็นระเบียบเพราะท่านเป็นพระสายป่าเรียงของเป็นผมไปสะดุดอันสุดท้าย
มีดโกน อ๋อท่านเรียงไว้แบบมีดคือท่านเอาไว้ปรงผมนั่นแหละเพียงแต่ว่า เราก็มองว่ามันคืออาวุธที่ท่านสามารถหยิบใช้ได้นะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอท่านเปิดประตูรับผมขึ้นไปเนี่ยแล้วท่านก็ปิดประตูปุ๊บล็อกกึกผมก็นิ่งๆคือผมไม่ได้กลัวนะเรื่องประเภทนี้เพราะผมเป็นนักกีฬาสายต่อสู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เราก็อยากจะรู้ว่าทำไมท่านถึงต้องเรียกหา เป็นเพราะอะไร ท่านก็เลยบอก เอ้ยเนี่ยดีแล้วมึงอะมาเป็นศิษย์กูหลวงพี่ผมยังไม่พร้อม ผมยังไม่พร้อม ไม่เป็นไรกูยอมรับนี่ตอนนี้กูไม่ใช่ชื่อนั้นนะนี่หลวงปู่สุขมาอยู่ตรงนี้แล้ว เอาแล้ว ผมก็นึกในใจ คือกลายเป็นว่าท่านถูกแทรกแล้วฮะหมายถึงว่า ท่านเข้ากรรมฐานมากเกินไปจนกระทั่งเขาเรียกมารแทรก อันนี้คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ภาษาพระบอกว่าธาตุไฟมันแตกธาตุไฟมันเขาเรียกพอธาตุไฟมันแตกปุ๊บมันถูกแทรกด้วยอะไรหลายอย่างที่เข้ามาเขาเรียกกรรมฐานแตก ก็คือวิปลาสนั่นแหละพอถึงตรงนั้นผมก็เลยบอกว่าหลวงพี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไม่เป็นไรผมก็เป็นศิษย์ท่านก็ได้ แต่ตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยเขาอยากให้หลวงพี่นะนิดนึงออกไปปรากฏตัวหน่อย เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้รู้ว่าผมก็เป็นศิษย์ท่านแล้วเพราะฉะนั้นงั้นผมขอนิมนต์ได้ไหมในฐานะศิษย์หลวงพี่ออกไปหน่อยเสร็จปุ๊บผมก็งั้นผมเปิดประตูนะท่านก็ในเมื่อกูได้มึงเป็นศิษย์แล้วก็โอเคนะเปิดผมก็เปิดประตูเสร็จปุ๊บก็นิมนต์ท่านลงคราวนี้ก็พระท่านก็ล็อกกันนะแล้วมีโยมอีกคนหนึ่งพี่บุญช่วยมาช่วยท่านพี่บุญช่วยนี่เป็นโยมโอถักอีกที่หนึ่งนะฮะแล้วก็พาท่านส่งสวนปรุงก็เห็นใจฮะถูกปลดจีวรออกแล้วก็นุ่งขาวนะฮะเพื่อรักษาอยู่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็พระอาจารย์สวัยก็เลยเซ็นให้กลับต้นสังกัดเดิมก็คือที่ราชบุรีดังนั้นผมไม่เจอท่านอีกเลยนั่นนะฮะก็เป็นอะไรที่อีกหนึ่งประสบการณ์ที่เจอคำว่ากรรมฐานแตกแล้วอาการเป็นแบบนี้ฮะนะครับก็ออกจะกึ่งวิปลาสเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่ผมถามในเรื่องของการเข้ากรรมฐานหรือว่าการฝึกวิปัสสนาเนี่ยนะครูบาอาจารย์ที่ท่านเก่งๆท่านก็จะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนจะสอนได้ในเรื่องของกรรมฐานและวิปัสสนา ถ้าคนไม่รู้วิธีแก้หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเตลิดมันถึงกับบ้าเพราะฉะนั้นสังเกตไหมนะฮะมีเหรอใครบ้างที่เข้ากรรมฐานแล้วบ้านะฮะมีแต่บางสำนักเนี่ยที่มันไปเปิดกันนี่นู่นนั่นแล้วก็อันนี้หลวงพี่ภัสกรก็พูดนะฮะบอกว่าเนี่ยมีป่ะนั่งสมาธิแล้วบ้านะฮะแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วเกิดขึ้นตามที่ต่างๆซึ่งใครก็ไม่รู้มาเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานนะฮะตัวเองก็ไม่ใช่พระอรหันต์แต่สังเกตว่าโอ้นิพพานนั้นนี่เคยเหรอนะฮะท่านก็เปรียบให้ฟังนะฮะโอ้ถึงฌานนั้นฌานนี้แล้วคนสอนเนี่ยถึงเหรอท่านก็บอกนะฮะเราก็พิจารณาตามเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ปฏิบัติก็ลองดูแล้วกันนะฮะผมยังไม่พูดถึงผมก็ไม่อยากจะเล่ากลับไปในเรื่องของพระที่ท่านนั่งกรรมฐานแล้วจิตมันหลุดออกไปนะฮะมันหลายครั้งแหละเดี๋ยวเบื่อ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังก่อนว่าเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นเรื่องราวแบบนี้นะฮะแล้วก็ให้พิจารณากันตามเหตุปัจจัยนะตรงนั้นนะครับต่อไปมาถึงพระเล่นหุ้นน่าสนใจฮะพระเล่นหุ้นหรือบิตคอยได้ไหมคะเพื่อหาปัจจัยมาใช้จ่ายในวัดคุณพระช่วยพระนำสมัย นะฮะคืออย่างนี้ถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหมจริงๆเรื่องของการบริหารวัดมันต้องอาศัยปัจจัยนะอันนี้ไม่เถียงค่าน้ำค่าไฟมันต้องมีฮะนะฮะค่าอาหารแล้วไม่ใช่อาหารพระนะอาหารหมาเพราะคนชอบเอาหมาเอาแมวไปปล่อยฟังไว้นะคนที่ชอบเอาหมาเอาแมวไปปล่อยที่วัดต่อให้คุณรวยแค่ไหนแม้กระทั่งรวยแค่ไหนหรือว่า
ประสบเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานมากน้อยแค่ไหนแต่บั้นปลายคุณมิได้ประสบผลสำเร็จตามนะฮะเหตุเป็นเพราะว่าวิบากกรรมของการทิ้งสิ่งมีชีวิตให้เป็นภาระของอีกคนหนึ่งนั่นคือความรับผิดชอบมันจะตีกลับทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งของวัดปล่อยหมาที่วัดนะฮะผมเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นคนที่เอาหมาไปปล่อยวัดพูดกันตรงๆฮะสมัยเด็กๆจำได้เลยนะฮะแม่บอกเอาไปปล่อยวัดมันเยอะเกินเอาผมเอาไปปล่อยเลยปล่อยตรงกุฏิแล้วมารู้อีกทีว่าหลังจากอีก1 เดือนเนี่ยไอ้ตัวที่ผมปล่อยมันตายไม่รู้นะเขาบอกถูกฟันก็รู้สึกเสียใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวิบากของตรงเนี้ยผมเข้าใจเลยว่าทำไมผมถึงต้องอยู่วัดในแต่ละที่นะฮะแล้วก็ต้องช่วยงานพระศาสนามันเป็นการลงโทษด้วยเพราะผมอะนำหมาไปปล่อยวัดนั่นแหละฮะบ้านตัวเองก็มีแต่ดันไม่อยู่ทำไมต้องไปอยู่วัดวะนะฮะแล้วก็พูดตรงๆอะว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้คนจนไงแต่ทำไมต้องไปอยู่วัดมันมีเหตุไงฮะผมไม่ได้ชอบเรื่องเงินผมไม่ได้ชอบความฟุ้งเฟ้อที่สำคัญคืออยู่บ้านทำไมเราไม่ชอบอยู่บ้านวะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากฮะแต่พออยู่วัดรู้สึกมีความสุขแล้วก็ช่วยงานในลักษณะของเป็นสาธารณะแบบไม่หวังผลประโยชน์หรือกำไรเฮ้ยมันมีความสุขผมเห็นคนที่มีรอยยิ้มอะแล้วเขาได้เงินเต็มๆโดยที่ไม่ได้มาตัดนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้เป็นค่าเดินทางก่อนขอหักค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยค่อยเป็นของพวกไม่มีฮะผมไม่เคยทำแบบนั้นนะฮะแล้วมันสุขใจตรงที่ว่าเวลาเราบอกบุญทุกคนโมทนาสาธุในสิ่งที่เราทำมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันที่ทำต่อไปนั่นน่ะเพราะว่าคนได้มันก็ได้เต็มไงแล้วหลายคนสงสัยพี่เลียวแล้วมึงกินยังไงก็มีนะไม่ใช่ไม่มีก็ถึงได้บอกไงว่าบ้านเราก็มีแต่ดันไม่อยู่นะไปอยู่นะตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอ่านบทสารคดีบ้างโฆษณาบ้างนะฮะมันก็ได้เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใครไม่ต้องไปบอกใครนั่นแหละก็แค่นั้นเองนะฮะคือหลายคนสงสัยผมก็เลยต้องมานั่งชี้แจงหลายเรื่องฮะคือการทำแบบเนี้ยหลายๆคนคิดว่าโอ้ยเฮ้ยมันคงจะดีเปล่านะคุณไม่ได้รวยนะโอ้ยถ้าทำแบบเนี้ยผมอยู่ที่นี่มา15 ปีแล้วไม่งั้นเนี่ยผมก็จะเหมือนอะไรนะอู๊ดสร้างพระเป็น100 ล้านสุดท้ายเป็นไงล่ะเนี่ยหากินกับพระพุทธเจ้าตายไม่ดีสักคนอู๊ดเนี่ยเห็นไหมสุดท้ายก็ไปตายที่พิษโลกในโรงแรมเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่คุ้มฮะนี่แหละคือบอกบุญตรงเนี้ยแล้วโยนบุญตรงเนี้ยให้กับทุกๆคนได้ทำไม่ต้องมาทำกับเราทำกับวัดนี้โดยตรงฮะก็คือเบอร์บัญชีไปของวัดไม่เกี่ยวเราแค่บอกทางให้เขาเราไปแต่เรามีหน้าที่เหนื่อยนิดนึงคือเช็คก่อนแล้วก็สืบค้นแล้วก็ไปถึงที่โอเคที่นี่โอเคก็บอกบุญแค่นั้นนะฮะให้มันถึงจริงๆมือบุญต้องถึงจริงๆนะฮะเหนื่อยคุณนะหลายๆคนอยากมาเป็นพี่เลียวลองสิคุณต้องทุ่มทั้งชีวิตนะ ที่ผมทุ่มเพราะว่ามันเคยตายไงพอเราตายแล้วเราเห็นในสภาพที่เนี่ยเห็นไหมแค่แวบเดียวเนี่ยคุณพลาดไม่ได้เลยแม้กระทั่งกรณีของดาราที่ผ่านมาเห็นไหมพลาดไม่ได้คุณก็ไม่มีใครคิดทั้งประเทศว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นแล้วมันมีคำถามตัวนี้ขึ้นมาต่อไปเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ตอบเรื่องพระเล่นหุ้นนะฮะพระเล่นหุ้นนั้นถามว่าหรือว่าบิตคอยน์เนี่ยได้ไหมเป็นปัจจัยอันนี้เขาเรียกข้ออ้างนะฮะปัจจัยเกิดจากการบริจาคมิใช่การลงทุนเล่นหุ้นคือการลงทุนถูกไหมฮะบิตคอยน์คือการลงทุนพระไม่มีหน้าที่ไปเก็งกำไรนะฮะโอ้เทรดใหญ่เลยตุ๊กอยากเทรดท่านเป็นฆราวาสมันคือการลงทุนแล้วเงินที่ไหนท่านเอาไปลงทุนก็เงินบุญไงที่คนเอาไปทำบุญเนี่ยท่านเอาไปลงทุนอย่างนี้ไม่ถูกต้องถ้าวันหนึ่งที่มันล่วงขึ้นมาตกลงเงินที่หายว่าไปตกเงินขายเงินท่านหรือว่าเงินโยมเงินพระศาสนาไม่คุ้มฮะเพราะฉะนั้น
นะฮะตรงนี้มีบัญญัติอยู่แล้วนะครับในพระไตรปิฎกก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามในเรื่องของการทำทำตัวเสมือนโยมไม่ได้นะครับไม่ทำตัวเหมือนเปรียบเสมือนเป็นคฤหัสถ์เนี่ยไม่ได้ฮะขหบดีจบเลยนะฮะไม่สามารถฮะจะบอกว่าปหาปัจจัยเข้าวัดมันไม่ใช่เป็นการแบบนี้คือการเล่นหุ้นก็ถือว่าเป็นการพนันอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่สมควรเนาะนะครับเอาละคุณปริญญาสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะนะครับมาถึงช่างพึ่งผมขอสารภาพว่าเคยนำแมวไปปล่อยวัดครับพี่เลียวคุณคุณวรินทร์นะบอกว่าแล้วต้องแก้ยังไงเหรอครับพี่เลียวหากมีคนเอาไปปล่อยแล้วเราจะแนะนำเขาอย่างไรโอ้โหคือการบิดกรรมเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆผมยังยกตัวอย่างผมเลยท้ายที่สุดแล้วผมต้องซัดเซพเนจรเนี่ยทำไมบ้านมีไม่อยู่วะ นะฮะนะฮะเขาก็มีให้แต่เราทำไมเราไม่อยู่ทำไมเราต้องมาอยู่วัดแล้วมันสบายใจผมก็เลยมานั่งพิจารณาแล้วหาคำตอบอันนี้เป็นแนวทางของพี่เลียวนะฮะสำหรับคนที่เคยเอาหมาแมวไปปล่อยวัดคุณเนี่ยต้องไปภาวนาตัวเองช่วยเหลืองานพระศาสนาวัดใดวัดหนึ่งนะฮะหรือว่าคือเหมือนกับว่าหลวงพี่ไปขออุปถากนะฮะพระซะหรือว่าขออุปถากต่อเจ้าอาวาสขอโยมเป็นโยมอุปถากสักคนหนึ่งครับหลวงพ่อมิได้มาขออาศัยที่วัดแต่ว่าถ้าวัดต้องการให้ผมช่วยเหลือตรงไหนผมยินดีฮะก็คือคุณต้องชดใช้หนึ่งชีวิตที่ไปตกอยู่นั้นแล้วเป็นภาระกับวัดนะฮะมันจะทำถ้าคุณไม่ภาวนานะมันจะสะดุดทันทีชีวิตจะสะดุดนะฮะเพราะหนึ่งชีวิตที่มันสะดุดไปเนี่ยมันกลายเป็นภาระของวัดนะเมื่อทำสิ่งไหนนะฮะจากตรงไหนเราต้องแก้สิ่งนั้นจากตรงนั้นวัดไหนก็ได้นะฮะหลวงพ่อครับผมขอภาวนานะครับว่าทุกๆวันพระใหญ่1 ปีมีพระใหญ่กี่วันล่ะขึ้น15 ค่ำผมขออนุญาตมาทำความสะอาดส้วมมาขอกวาดลานวัดอย่างนี้ฮะเพื่อทำในสิ่งที่ผมเคยพลาดเอาไว้นะฮะโดยที่ผมไม่ได้ตั้งใจคือรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็ว่าไปนะคือเคยปล่อยแมวแล้วก็พอดีได้ปรึกษาพี่ๆเขาที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้พี่เขาก็แนะนำว่าให้ภาวนาช่วยเหลืองานวัดนะในสิ่งที่เราพอทำได้ก็ขอภาวนาแล้วกันครับท่านจบและถ้ามีโอกาสก็ฝากตัวเป็นศิษย์ซะนะฮะณตรงนั้นการฝากตัวเป็นศิษย์เขาเรียกว่ามีผ้าเหลืองคุ้ม อันนี้เจ้าเล่ห์นิดนึงติดเจ้าเล่ห์นิดนึงผู้หญิงก็ทำได้ฮะนะผู้หญิงก็ทำได้นะครับคือผมเคยจับได้ว่าคุณป้าคนนี้เคยใช้ยาเบื่อหมารู้เพราะเห็นไอ้ผงยาเบื่อหนูนะฮะที่เขาใช้คลุกข้าวเอาไปให้มันกินแล้วผมก็คือเราช่วยมันไม่ทันช่วยหมาไม่ทันนะฮะมันขาดใจก่อนนะครับนะตรงนั้นอันนี้คือคาตาเลยผมพยายามจะเฮ้ยมีไข่ไก่ไหมไข่ไก่กะจะตอกไข่ดิบเข้าปากตอกไปแล้วมันก็ไม่ทันแล้วสุดท้ายเมื่อขาดใจนะฮะตรงนั้นเลยแล้วก็จับได้ว่าคุณป้าเป็นคนทำป้าแกก็ไม่ยอมรับนะฮะท้ายที่สุดบทสรุปสุดท้ายก็คือ1สังคมรอบข้างแอนตี้แกนะฮะ2นั่นก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแกโดดเดี่ยวมากโดดเดี่ยวจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ต้องออกมาจากหมู่บ้านนั้นแล้วก็ซัดเซพเนจรคือไร้ที่พึ่งนะฮะแล้วก็สาบสูญไปไม่รู้ว่าแกไปอยู่ตรงไหนจะบอกว่าตายก็คงไม่ใช่นะฮะแกต้องทรมานเหมือนที่มันทรมานก่อนไงเนี่ยฮะมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่มันเป็นอุทาหรณ์นะคุณให้ระมัดระวังนะฮะมันเกิดความผิดพลาดได้ในช่วงวัยรุ่นส่วนใหญ่วัยรุ่นจะไม่ค่อยคิดกันมันจะมาปรากฏหลังจากที่มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าอุบัติเหตุชีวิตพอเกิดอุบัติเหตุชีวิตขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะถามถ้าจะมาถามเนี่ยไปถามหมอดูจะพูดอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าลองพิจารณาชีวิตที่ผ่านมาสิ่งที่เราเคยผ่านมาเนี่ย
ทำชั่วอะไรไว้บ้างเฮ้ยชั่วแบบนี้เราควรจะแก้ไปติดตรงไหนให้มาถามกันเป็นส่วนตัวได้ ผมมาแฟร์หมดนะผมไม่ได้มาเป็นนักแก้กรรมโอ้จะต้องงั้นไม่จะต้องมาเสียเงิน เดี๋ยวผมเนี่ยเอ่ยไปอ๋อข้อนี้เหรอถ้าจะแก้ข้อละ5,000ผมไม่เคยเอ่ยนะไม่เคยฮะถ้าเอ่ยตังค์ไม่ใช่เลียวตัวปลอมอันนั้นเลียวถูกแทรก แต่ถ้าเลียวตัวจริงก็คืออ๋อทำงี้ดิผมจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้คนเสียเงินหรือเสียรู้คนเนี่ยผมจะทำตรงนั้นให้ดีคือจะคิดแทนเขาก่อนคือคนที่เดือดร้อนนะเขาไม่มีเงินนะหรือมีเงินแต่ถามว่าพร้อมจะเสียให้คนพร้อมอยากจะเสียเหรอเพื่อถูกหลอก1 ครั้งผมก็จะคิดแทนเขาหมดไงเพราะฉะนั้นถ้าเราแนะนำไปแล้วไปเจอคนเขาหลอกผมก็ไม่แนะนำผมก็ต้องได้รับกรรมไปด้วยนะฮะโอ้ยรวยสุดๆมีนะฮะเศรษฐีนีเนี่ยนะฮะ ไม่เอ่ยชื่อนะฮะเดี๋ยวสวย เดี๋ยวนี่เอาชื่อพี่ไปออกนะฮะเศรษฐีนีคนหนึ่งแล้วกันนะฮะก็มาปรึกษานะโอ้โหคืออย่างรวยเลยเนี่ยถ้าแก้ได้เดี๋ยวพี่ให้ผมว่าโอ้โหพอบอกเดี๋ยวพี่ให้ปุ๊บตัวเงินมันมาในหัวทันทีโอ้กิเลสแม่งมาแล้วความอยากกูมาแล้วโอ้อันนี้เขาเรียกกามตัวเป้งเลยนะกามมันคือความอยากไงโอ้ถ้าพี่เขาให้ขนาดนี้กูก็ติ้งแต่สุดท้ายแล้วของฟรีไม่มีในโลกหรอกครับก็เลยมานั่งคำหลวงพี่มันขึ้นมาปุ๊บมึงอย่าทำอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ให้กับตัวพอมาตรงเนี้ยเสียงท่านสะท้อนปุ๊บผมเลยบอกว่าไม่เอาแต่ผมก็ไม่อยากให้พี่เสียเงินโดยใช่เหตุพี่ไปตรงเนี้ยแล้วก็นะครับไปถ้าจะเสียเงินพี่ก็ซื้อพุทธรูปแล้วกันอย่างนี้ผมก็บอกไปนั่นแหละพอแล้วก็ถวายพระไตรจีวรซะหน่อยครบเซตเลยนะนั่นนะก็โอเคชีวิตเขาดีขึ้นก็แค่นั้นเองนั่นนะฮะ มันมีเรื่องราวหลายอย่างฮะคุณนะบนโลกใบนี้แต่ว่าผมจะคิดแทนก่อนเพื่อไม่ให้เขาเสียเงินเพราะหลายๆคนผมยังพูดเลยว่าเฮ้ยหลายคนเนี่ยจะขอพราหมณ์อย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่ผมอะอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์วังหน้าเลยตรงสะพานพระปิ่นเกล้าเลยฮะคุณแม่ผมเนี่ยนะฮะอาจารย์ภวินีเนี่ยนะฮะดุมากดุเรียกว่าระดับต้นๆของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับตีนักเรียนเนี่ยโอ้โหสะบั้นหันแหลกคุณแม่ผมมีเพื่อนเยอะแยะเลยหนึ่งในนั้นก็มีหม่อมหลวงรองฤทธิ์ปราโมทย์นาตั้มมีโอเยอะอาจารย์มนตรีปราโมทย์นั้นก็เป็นอาจารย์คือคุณแม่ก็พาไปแนะนำนะฮะแล้วก็ใครอาจารย์สุภชัยที่เป็นครูโขนครูละครนะฮะโอ้เยอะแยะแล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีพราหมณ์แท้ๆนะคุณนะฮะคือทั้งประเทศไทยเนี่ยมีพราหมณ์แท้ๆเนี่ยนับจำนวนได้ดังนั้นที่กรุงเทพก็จะมีโบสถ์พราหมณ์ถูกไหมฮะตรงวัดสุทัศน์นครศรีธรรมราชก็มีโบสถ์พราหมณ์นะฮะคือมันจะมีไม่กี่ที่นะฮะที่มีโบสถ์พราหมณ์อยู่เพราะฉะนั้นพราหมณ์แท้จากสายเลือดเนี่ยเราก็จะรู้ไงว่าเป็นแบบไหนคราวนี้มาเจอพราหมณ์สมัครเล่นที่อ่านองค์การแล้วเราเป็นคนที่คลุกมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นองค์การของพราหมณ์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะผมก็ฟังพราหมณ์สมัครเล่นแต่ละคนที่มาอ่านแล้วเคาะป้องแป๊กเป่าวูบปุ๊บผมก็มาแปลกๆครั้งหนึ่งผมก็มานั่งแปลคำต่อคำที่เขาอ่านองค์การในพิธีมันอ่านผิดนี่หว่า มาเอาองค์การอะไรมาอ่านวะ แล้วเราก็นิ่งๆไปก็เลยตอนมาที่กรุงเทพงานของอาจารย์ศิลป์นะฮะผมก็มาคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์ครับคืออาจารย์ท่านนี้มีเชื้อพราหมณ์ด้วยนะอาจารย์เนี่ยผมไปเจอที่เมืองเหนือเขาอ่านองค์การแปลกๆอ๋อคุณไม่ต้องพูดอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะฮะคือ มันก็สืบรุ่นต่อรุ่นมันก็มีเขียนพลาดกันบ้าง เอาแล้วของแท้มีไหมก็ของแท้ก็มีที่บ้านผมยังมีเลยอยู่บนหิ้งอ่ะนะอ๋อ
เราก็เลยเข้าใจครับว่ามันก็จะเป็นเงี้ยคือคัดกันมาแล้วก็เป็นองค์การที่พลาดกันนะฮะคราวนี้ก็เลยอยากถ้าพราหมณ์คนไหนฟังผมอยู่ช่วยไปเอาองค์การมานั่งปรับนิดนึงฮะแล้วก็ลองศึกษาคำต่อคำนะฮะถ้าสงสัยนะฮะให้คุณมาเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอ่ะของพราหมณ์อ่ะให้ไปถามจะได้แก้คำให้มันถูกนะคือพุทธกับพราหมณ์มันมาด้วยกันนะคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะตรัสรู้ท่านก็ศึกษาทางด้านพราหมณ์จนหมดทุกวิชาของพราหมณ์แล้วนั่นก็คืออาจารย์อาราลดาบทกับท่านอุทกดาบทถูกไหมฮะทั้งสองท่านนั้นเป็นพราหมณ์ที่เรียกว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะแต่ตอนนี้ท่านไปอยู่ชั้นอรูปภพหาไม่เจอ เพราะตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านตรัสรู้คนแรกเนี่ยที่ท่านนึกถึงนะฮะเรียกว่าอาจารย์นะฮะท่านอาราดาบทแล้วคนต่อมาคือท่านอุทกดาบทแต่ปรากฏว่าท่านตามหาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตามหาเนี่ยจนไปอยู่ชั้นอรูปภพเลยฮะไม่ใช่นิพพานนะคืออรูปก็คือไม่มีรูปเลยฮะเป็นอากาศไปหมดแล้วจะตามไง จบเลยก็เลยไม่สามารถเทศได้นะสุดท้ายก็คือนะที่ท่านจะมาโปรดก็คือปัญจวัคคีย์ทั้ง5นั่นแหละครับพระัญญาโกฏัญญะก็เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนเลยรูปแรกนั่นแหละครับเพราะตอนที่สำเร็จนั้นท่านไม่ได้บอกปัญจวัคคีย์นะฮะปัญจวัคคีย์ไม่อยู่ตอนที่ท่านสำเร็จนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ท่านสำเร็จก็คือเป็นช่วงที่ท่านกลับมาฉันอาหารเห็นไหมฮะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปโอ้หลายท่านบอกไม่ใช่ปัญจวัคคีย์เดี๋ยวตอนนั้นน่ะตอนที่ท่านตรัสรู้ว่าไม่มีใครอยู่สักคนจนท่านมาตามตอนท่านเลยออกตามหาปัญจวัคคีย์แล้วก็เรียกว่าแสดงธรรมเท่านั้นแหละฮะสั้นๆเมื่อก่อนมันก็ไม่มีข้อศีลนะศีล5ยังไม่มีนะฮะศีลเพิ่งมาเกิดขึ้นทีหลังถูกไหมฮะข้อกำหนดมันต้องมีอะไรผิดมาก่อน จึงเป็นข้อกำหนดข้อศีลตามมานี่แหละต่อมาไอ้นี่เมย์พรุ่งนี้ไปวัดด้วยนะต้องไปนะห้ามเบี้ยวนะไปนะฮะเพื่อนผมมันเข้ามาแล้วคงได้ยิน นะฮะต่อมาเจลาดบอกว่าแรงใดเสมอเท่าแรงกรรมไม่มีถูกต้องเลยฮะตบมือให้ถูกต้องครับถูกต้องมันไม่มีใครหนีวิบากไปได้ฮะนะฮะคุณย่าสนมบอกว่าถ้าเอาตุ๊กตาไปปล่อยวัดจะบาปเหมือนปล่อยหมาปล่อยแมวไหมครับไม่ฮะตุ๊กแกฮะเอาตุ๊กแกไปปล่อยวัดตุ๊กแกมาอยู่ตามธรรมชาติคุณย่าไม่ได้เอาไปใส่กุฏิพระ มันไม่ได้เป็นภาระพระฮะก็คือมันหากินตามธรรมชาติไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าหมาหรือแมวเนี่ยมันต้องสิ่งใดก็ตามที่ท่านเอาไปปล่อยแล้วต้องไปเป็นภาระของพระกับวัดน่ะอันนั้นน่ะควรตระหนักให้ดีต้องระมัดระวังนะฮะต่อมานะอันนี้คุณเพ็ญจันทร์ถามมานะฮะบอกว่าขอถามเรื่องความฝันค่ะโอ้โหความฝันผมไม่ให้นักตีหวยซะด้วยนะฮะตอนท้อง6 เดือนฝันชัดเจนมากมีเด็กผู้หญิงใส่ชุดจีนสีม่วงสวยมากหน้าเด็กสวยมากมาขออยู่ด้วยแต่เราบอกว่าไม่ให้อยู่เรามีคนมาอยู่แล้วตอนนั้นท้องแล้วในความฝันนั้นชัดเจนมากฝันเหมือนจริงเลยนะฮะและเหมือนเขาอยากมาอยู่กับเราจนเราเพ้อแฟนต้องปลุกนะฮะอันนี้คือเขาเป็นวิญญาณจริงๆใช่ไหมคะเป็นฮะเป็นผู้ที่เคยท่านกับเขาเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันแต่ไม่รู้หรอกว่าอะไรแล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาสแกนแล้วว่าถ้าจะเกิดมากับคนนี้ถ้าจะเหมาะแล้วเขาสแกนจนมาเจอกันเหมือนกับที่หลวงพี่ภัสกรท่านพูดครั้งหนึ่งท่านคือยักษ์ที่อยู่หน้าวัดสังฆจายฝั่งทนวันหนึ่งนะก็เจอคุณแม่อุไรวันเดินผ่านนะฮะโอ้ผู้หญิงคนนี้สวยจังนะฮะแถมตอนนั้นคุณ
คุณแม่อุไรวันนั้นกำลังท้องอ่อนๆหลวงพี่ก็เลย เมื่อเห็นผู้หญิงคนนี้มีความสวยงามเพราะคุณแม่อุไรวันนั้นเป็นนางงามนะฮะเป็นนางงามเขาเรียกตอนนั้นเป็นนางสาวสันกำแพงนะฮะตอนนั้นได้รางวัลนะชนะเลิศนะเป็นนางงามสาวสันกำแพงตอนนั้น พอหลวงพี่เห็นตรงนั้นนะฮะที่หน้าวัดสังฆจายเตะออกเลยนะฮะเตะวิญญาณที่อยู่ในเจ้าของร่างอ่ะเตะออกไปแล้วท่านเข้าไปอยู่แทน จำไหมครับเรื่องนี้หลวงพี่ท่านเล่าให้ฟังนะฮะแล้วก็เวลาเทศท่านก็นะฮะสุดท้ายแล้วณวันนี้ท่านจึงผูกพันกับโยมแม่เสมอนะฮะเวลาท่านมาเทศที่กรุงเทพเนี่ยก็ไม่พ้นกลับไปเยี่ยมโยมแม่กลับไปเยี่ยมโยมแม่นั่นนะฮะเป็นเพราะว่าความผูกพันนะตั้งแต่ตอนที่ท่านเป็นยักษ์อยู่หน้าวัดสังฆจายนั่นเองเรื่องราวประมาณนี้สั้นๆนะฮะเอาต่อมานะฮะเป็นความผูกพันนะครับ เอาละนะคราวนี้ตอนนี้ท้อง7 เดือนแล้วใช่ไหมฮะนะครับก็ถ้าไม่อนุญาตเขาก็คงจะไม่สามารถมาอยู่ตรงนั้นได้นะครับก็ดูพระคล้องคอไว้หน่อยถ้าไม่อยากนะแต่ถ้าอยากก็แสดงว่ามีบุญเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนะการที่เขาขอมาอยู่แสดงว่าของฟรีไม่มีในโลกเมื่อเขาสแกนพบแล้วมาอยู่แล้วเขาอาจจะเป็นในส่วนของถ้าจะเป็นกุลบุตรที่ดีก็ได้นะฮะที่สำคัญเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเรื่องของเรื่องราวตรงนี้บางทีคุณอย่าไปดูถูกนะหรือว่าคิดว่ามันเป็นตุเป็นตะบางคนฝันว่าคว้าดวงจันทร์เอามาแล้วก็กลืนลงท้องพอลูกออกมานั้นเป็นดาราชั้นนำผมไม่บอกว่าดาราคนนี้เป็นใคร นะฮะอันนั้นคือความฝันนะครับแล้วก็มีหลายคนที่ฝันในเรื่องอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเหมือนกับมีพระภิกษุนะฮะนำเอาดอกบัวมาให้นะฮะแล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บอยากกินดอกบัวผมก็ไม่รู้ไงผมเองก็ไม่เคยท้องที่ท้องเนี่ยก็น่าจะเป็นท้องเสียคือเนี่ย แต่ว่าคนท้องปรากฏว่าเขาอยากกินดอกบัวเธอก็ไปหาดอกบัวมาเคี้ยวกินนะฮะก็แปลกพอบุตรคนนั้นคลอดออกมานั้นมีความฉลาดนะฮะสติปัญญาเรียกว่าเฉลียวฉลาดมากตอนนี้อายุ12 ขวบนะฮะก็บวชเป็นสามเณรนะฮะแล้วก็เก่งมากฮะหัวไวมากในเรื่องของการศึกษามองว่าถ้าบวชต่อไปเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าอนาคตไกลดีไม่ดีได้เป็นนาคหลวงได้มั้งถ้าจะต้องบวชนะฮะอันนี้แล้วแต่นาคหลวงคือสำเร็จประเรียน9นะฮะก่อนที่จะอายุครบ20นะฮะแล้วพอ20ปุ๊บก็ได้บวชเลยออโต้เลยเป็นนาคหลวงทันทีก็คือเป็นพระนะครับของในหลวงนะฮะเก่งมากอันนั้นคือความฝันที่เขาคุณแม่เขาฝันนะฮะเอาละต่อมานะฮะคุณจินชาว่ารอฟังสรุปประเด็นร้อนวันนี้จากคุณเรียวนะคะ เรื่องอะไรเหรอ นะฮะคุณเบนบอกว่าพี่เลียวเบนเคยเอาเต่าไปปล่อยค่ะแต่ว่าเอาไปปล่อยที่พุทธมณฑลทำไงดีคะเอาไปปล่อยที่พุทธมณฑลเอาไปปล่อยบ่อเต่าหรือเปล่าหรือเดี๋ยวก่อนเต่ามี2 แบบนะฮะน้องเบนมันมีเต่าน้ำกับเต่านาถ้าเต่านาคือเต่าบกเอาไปปล่อยน้ำตายนะรู้ใช่ไหมฮะเต่าไม่ใช่ว่ามันจะอยู่ในน้ำนะเต่ามันสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับมันอยู่ในน้ำได้จริงแต่เวลามันลอยมันต้องหาขอนขึ้นมาหายใจหน่อยนึงแล้วก็ไปได้นะมันดำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องเบนเอาเต่านาไปปล่อยพุทธมณฑลที่สระมันก็มีสิทธิ์ตายแต่ถ้ามันเป็นเต่านาแล้วเอาไปปล่อยตามป่าไผ่ที่พุทธมณฑลอันนั้นไม่เป็นไรมันก็อยู่ของมันได้ว่ากินใบไม้ก็นะฮะเป็นเรื่องของมันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นนี่โอ้โหเอาไปปล่อยพุทธมณฑลเลย โอ้โหนะฮะอ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเอ่อเราเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ คือเราไม่มีเรารู้เท่าไม่ถึงการน่ะใช้คำนี้อย่างนี้แล้วกัน องค์ประกอบในเรื่องของการเจตนาแม้จะครบก็จริงในเมื่อเราอยากจะแก้ไขมัน ตอนเนี้ยผมบอกแล้วอดีตมันแก้ไม่ได้จงแก้ปัจจุบันกับอนาคต ดังนั้นการแก้ปัจจุบันกับอนาคตนั่นก็คือว่าเราช่วยการทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะให้ยังคงอยู่ก็พอ เรื่องราวข่าวเสียหายเนี่ยในเรื่องของงานพุทธศาสนา ผมถามว่าพระพุทธศาสนาเสียหรือว่าเป็นเพราะคนที่ทำเสียศาสนามิได้เสียคำสอนพระพุทธเจ้ายังคงเหมือนเดิมฮะนะเพิ่มเติมแค่คนที่มาบวชแล้วไม่มีความอดทนก็ท่านไม่ได้หวังนิพพานไงคือวัตถุประสงค์ของพระผู้ปฏิบัติที่บวชทุกคนเนี่ยนั่นคือสละแล้วมิใช่มาเพื่อแก้บนแล้วก็ขี้เกียจศึกว่ะอันนี้ไม่ใช่ละนะฮะเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือพระนิพพานอย่างหลวงพี่ภัสกรเนี่ยฮะท่านก็ตั้งเป้าเลยพระนิพพานนะท่านบวชมาทำอะไรนิพพานแต่ตอนนี้ยังมีหน้าที่สอนโยมก่อนเว้ยนี่ฮะท่านจริงจังฮะเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะกรณีตรงนี้เนี่ยก็แนะนำนะน้องเบนในเรื่องของการทำบุญก็อย่าได้ขาดนะมีโอกาสก็ทำนะฮะปล่อยนกปล่อยปลาตามอัตภาพนะฮะเพราะเราไม่รู้ไงเพราะเต่าเราถือว่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนถูกไหมในตามความเชื่อแต่จริงๆแล้วแมวเขาบอก9ชีวิตผมก็เห็นรถทับปุ๊บก็ชีวิตเดียวเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรตามคำบอกเล่าหรอกเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวใจเราถ้ายกระดับใจเราได้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมดฮะนะฮะองคุลิมานฆ่าคนถึง1,000 คนเอ้าฆ่าคนถึง1,000 คนท่านก็ต้องรับกรรมสิถูกไหมฮะแต่ทำไมท่านไม่ต้องรับกรรมแล้วท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นเพราะว่าท่านวางทั้งหมดทันทีทันใดและทั้งหมดทั้งมวลนั้นที่ท่านฆ่าเป็นผู้ที่กรรมที่ก่อนต่อเนื่องกับท่านที่คือฆ่าพญาเต่ามาเป็นอาหารแต่ทำไมอ่ะก็ท่านบอกเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวรถูกไหมฮะแต่นี่องคุลิมานเล่นจองเวรฆ่าหมดเลยเพื่อตัดนิ้วถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยคนสุดท้ายที่จะไปตัดคือแม่แต่เจอพุทธเจ้าซะก่อนนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นท่านบอกให้ลืมสิ่งที่ผ่านไปแล้วเริ่มทำสิ่งใหม่เมื่อบรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นเศษกรรมในการฆ่ายังอยู่ไงนะดังนั้นก็แค่ทำเราก็ยกตัวอย่างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจนะให้น้องเบนนั้นได้ทำตรงเนี้ยทำต่อไปนะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแทนนะครับมันก็จะช่วยได้ต่อมาครับคุณจินชาบอกว่าเรื่องดาราเสียชีวิตจากน้ำนะคะคุณเรียวพอให้ความเห็นความกระจ่างได้ไหมคะหรือควรรอกระบวนการยุติธรรมสรุปความจริงในที่สุดผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เนี่ยมีน้องตั้งคำถามมาว่าทำไมคนจมน้ำถึงลิ้นจุกปากคะผมบอกว่าไม่ใช่คนที่จมน้ำคนที่ผูกคอตายก็ลิ้นจุกปากได้เยอะแยะนะฮะกรณีของดาราสาวฮะอันหนึ่งที่เรารับรู้ได้นะครับก็คือความทรมานคนขาดอากาศในน้ำคุณยังไงก็ทรมานฮะฮึกอ่ะแล้วก็ไปอ่ะมันจะกระตุกก่อนร่างจะกระตุกก่อนนี่คือธรรมชาติของคนที่ขาดอากาศจริงๆนะทำไมรู้อ่ะเอาเยอะแยะนะตัวอย่างมีเยอะแยะเวลาเขาแหมจะบอกในหนังมันก็กระไรอยู่ นะแล้วก็ระบบเฮือกสุดท้ายก็เห็นมาเยอะนะฮะคนที่แบบมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในน้ำไงที่เจออุบัติเหตุแล้วมันเฮือกสุดท้ายอึกนั่นฮะทรมานทุกคนนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นน่าสงสารถ้าพูดถึงภาพที่มันออกมาน่าสงสารจริงนะฮะแล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าคนที่มีสัมผัสจะรู้ว่าการตายของน้องเขาค่อนข้างจะเอาการนะครับแต่ว่าก็มีคนผมว่ามีคนช่วยน้องขึ้นมาแล้วนะฮะ
ไม่บอกว่าขึ้นอะไรยังไงนะฮะแค่รู้ว่าแม้จิตสุดท้ายจะทรมานแต่มีผู้ช่วยเธอมีผู้ช่วยให้เธอขึ้นมาแล้วนะหลังจากที่ดิ่งลงไปนะณวันนั้นนะครับอันนี้คนที่บอกว่าทำไมคนจมน้ำถึงลิ้นจุกปากมันไม่มีอากาศไงแค่นั้นแหละนะอยากรู้ก็ลองดู นะตอบไม่ได้เว้ย นั่นตรงนี้มาถามอะไรตรงนี้เราไปถามนู่นกองพิสูจน์หลักฐานนะฮะพี่เรียนไม่ใช่หมอนะฮะเอาล่ะเมื่อกี้แวบๆเอิร์ธพี่เรียนไม่ได้ดูเอิร์ธเลยสวัสดีครับพี่ผมรบกวนเดี๋ยวสิใจเย็นๆผมรบกวนสอบถามว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมห้อยพระแต่ตอนนี้ผมห้อยหยกได้มาจากลูกค้าพี่เขาทำธุรกิจหยกนะฮะห้อยมาหลายปีแล้วไม่ทราบว่าการห้อยหยกนั้นมีคุณสมบัติไหมครับขอให้พี่เลียวสุขภาพแข็งแรงครับก็นี่ไงน้องก็บอกแล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงความเชื่อในเรื่องของหินหยกนะฮะก็คือในเรื่องของสุขภาพนั่นแหละนะฮะหินหยกก็จะมีคุณสมบัติคือมันเย็นนะฮะฤทธิ์เย็นเหมือนพืชฤทธิ์เย็นห้อยพระนะครับหลวงปู่ดูบอกว่าการห้อยพระนั้นเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคนเรานั้นจิตใจของเรานั้นไม่ใช่จิตของพระอรหันต์ผมใช้คำของหลวงปู่ดูนะฮะสาธุหลวงปู่ดูบอกว่าครับใจคนเรานั้นไม่ใช่ใจพระอรหันต์ที่จะมีธรรมะและมีความบริสุทธิ์ตลอดดังนั้นการห้อยพระเอาไว้เนี่ยเพื่อเอาไว้เตือนสติแล้วก็เป็นพุทธานุสติเมื่อยามคับขันเรายังมีพระเป็นอารมณ์ได้นะฮะนั่นคือประโยชน์นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกแล้วก็ยกระดับจิตได้ในระดับที่เรียกว่าแม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นนะครับจิตเรานั้นเปรียบเสมือนพระอันนั้นก็ไม่ต้องคล้องแล้วนั่นแหละฮะเหตุว่าทำไมคนเราจึงจำเป็นจะต้องคล้องพระแค่นั้นเลยผมต้องยกตัวอย่างตรงนี้นะให้ฟังฮะเอาล่ะต่อมาน้องเบนบอกว่าเต่าเหลืองอะค่ะแต่ไม่ได้ปล่อยลงน้ำค่ะตั้งแต่ปล่อยไปก็ห่วงตลอดเลยตัดความเป็นห่วงได้แล้วค่ะนะฮะก็ทำหน้าที่เต็มที่นะฮะผมเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะมีเจ้าของคนใหม่เขาคือเต่าแล้วพุทธมณฑลมิใช่ว่าเป็นจุดที่จะไม่มีคนไปเที่ยวนะฮะดังนั้นผมเชื่อมั่นว่าจะมีคนรับช่วงต่อไปนะฮะต่อมาคุณสมพงษ์ตอนแฟนผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษนั้นผมฝันได้พาแฟนไปเที่ยวป่าในฝันเจอพระธุดงค์องค์หนึ่งเลยขอให้ท่านผสมยาเม็ดให้ท่านเขาผสมให้แฟนผมกินนะฮะหลังจากนั้นพอหมอนัดไปดูผลจากไทรอยด์600กว่าลดเหลือเกือบปกติเลยครับโอ้โหจริงๆก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากอยากจะบอกว่าขอสูตรหน่อย เป็นธรรมทาน ในอินบ็อกซ์ นะโอ้โหอันนี้ต้องขอจริงๆนะฮะต่อมาโมทนาสาธุฮะมันเป็นนิมิตนะฮะมันเป็นเรื่องของนิมิตที่ดีเลยทีเดียวนะฮะคุณราศีบอกว่าคิดถึงพระอาจารย์พระสกรสไตล์การพูดคล้ายกันแต่พระอาจารย์นั้นจะแรงกว่าผมซอฟฮะ นะเดี๋ยวรอผมบวชก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆนะพอพูดบวชนะเชื่อไหมวันที่พาคณะไปเที่ยวใต้ผมก็บอกว่าพวกพี่ๆครับเชื่อไหมครับว่าแค่ผมพูดว่าผมจะบวชนะครับก็จะมีพวกพี่ๆแล้วก็หลายๆท่านที่เป็น
ที่ฟังรายการเนี่ยนะฮะพี่ๆชาวแพนด้าแล้วก็น้องๆแล้วก็เพื่อนๆที่ฟังทาง FM 104เนี่ยอินบ็อกมาบ้างแล้วก็ส่งข้อความแบบตอนไลฟ์สดมาเลยขอเป็นเจ้าภาพนี่นู่นนั่น พอผมพูดจบนะเกือบทั้งคันพี่ขอด้วยนะ พี่ขอเดี๋ยวครับพี่ผมอันนี้แค่ผมเล่าให้ฟังผมก็เลยบอกว่าแต่ผมทิ้งท้ายว่าเมื่อถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลาแต่ผมก็ตั้งใจว่าในพรรษาเนี่ยผมว่าอยากจะบวชนะฮะก็ให้หลวงพี่ท่านก็คืออธิษฐานบวชแล้วก็คือจริงจังกับมันนะหมายถึงว่ารักษาตามพระวินัยให้เป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าบวชก็คือขอเป็นพระกรรมฐานตลอดแต่อันนี้แค่ตั้งเอาไว้ว่าอยากจะบวชในพรรษาเนี้ยนะครับแต่ก็ยังไม่แน่เพราะต้องดูเหตุปัจจัยก่อนเพราะว่างานมันมาเรื่อยๆเลยนะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่มีโอ้โหคราวนี้คนนู้นจองคนนี้จองมันก็นะ บุญพาไปฮะนี่แหละฮะต่อมาคุณปฐมพรสาธุโมทนาสาธุค่ะสาธุครับนะฮะมาจากหากจะไปมีคำโอ้โหตายแล้วไม่ทันแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วอะตีหนึ่งแล้วเพลินวันนี้เพลินมากฮะ โอ้ต่อเพลินมาก เดี๋ยวต้องเป็นวันจันทร์จะมาต่อเดี๋ยวอันนี้นะฮะเปล่าครับพี่หมายถึงพระทำให้กินในฝันครับผมไม่ได้ทำเองคุณพระช่วย แม็กเคลสวัสดีครับพี่สวัสดีจ้าโอ้โหหายไปเลยนะจ๊ะ นะฮะเข้าไปในไลน์เดี๋ยวพอดีพี่จะขอช่วยทำภาพประกอบนะเคในส่วนของสามเถิดภพภูมิคุยไปในไลน์แล้วไปดูในไลน์สิมกรนะฮะน้องเบนอนุโมทนาสาธุครับพี่สาธุครับนะฮะคุณวรินบอกว่าไม่ได้เจอกันนานฟังเพลินเลยครับเหมือนกัน พูดเพลินเหมือนกันเอาหมดเวลาเลยฮะเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะวันจันทร์วันจันทร์วันเผาแม่เพื่อนฮะเดี๋ยวดูก่อนต้องตามกำลังคือเดี๋ยวผมต้องนิดนึงเดี๋ยวถ้ามีกำลังผมจัดมีบางอย่างที่ต้องทำครับมันมีหน้าที่อยู่แล้ววันอังคารน่ะผมขึ้นเชียงใหม่ดูก่อน เดี๋ยวอาจจะจัดวันอังคารแล้วเดี๋ยวขอขึ้นวันพุธขอพัก1 วันผมอาจจะสลบวันนั้นไม่ได้เจอกันนานฟังเพลินมาเหมือนเดิมฮะเอาละสาธุนะฮะสาธุสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปต้องขอสิกรรมนัสที่นี้ไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะครับก็ขอมอบส่งผลบุญตรงนี้ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าทุกพระอริยสังฆเจ้าทุกพระองค์พระอสิติมหาสาวกเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์รวมถึงทวยเทพเทวดาพรหมเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเพื่อนพี่น้องทั้งหมดทั้งมวลของข้าพเจ้ารวมถึงผู้ที่เคยล่วงลับไปแล้วแล้วก็ปัจจุบันนั้นนะยังเข็นฆ่าอาฆาตกันอยู่ก็ขอให้ได้รับส่งผลบุญในค่ำคืนนี้ไปด้วยเช่นกันครับก็ขอมอบส่งผลบุญในค่ำคืนนี้ให้กับผู้ฟังที่ฟังในช่อง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงช่อง YouTube ของวัดฝายหินนะครับรวมไปถึงในช่อง Facebook ของวัดฝายหินด้วยเช่นกันนะทุกๆช่องทางก็ขอให้ได้รับส่งผลบุญในค่ำคืนนี้ด้วยเช่นกันนะครับขออนุญาตในการโมทนาแล้วก็แผ่ส่วนกุศลทั้งหมดทั้งมวลให้ก่อนนะฮะสาธุสัพพโรกวินิมุตโตสัพพสันตาปวาจิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโกวินาสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจายิโนจัตตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขขังพลังนิพพานังปรมังสุขขังสาธุขอมอบส่งผลบุญในค่ำคืนนี้ให้กับคุณผู้ฟังที่ฟังในช่องพุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์แล้วก็เรียวเดือเฮียนด้วยครับนะพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในวันจันทร์เนาะถ้ามีกำลังนะฮะบอกก่อนแต่อังคารเจอกันแน่ๆผมพยายามจะขึ้นเชียงใหม่วันพุธแล้วกันวันจันทร์วันอังคารเจอกันแน่ๆถ้าวันจันทร์มีกำลังก็ต้องเจอกันมันคิดถึงแล้วพบกันใหม่นะครับนะฮะแล้วเอาไว้เจอกันอีกทีสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ราตรีสวัสดิ์นะครับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วเจอกันเนาะบ๊ายบายสาธุครับ